ร่วมบริจาคผ่านหมายเลขบัญชี204-309-3196 204-309-3196ธนาคารกสิกรไทยสาขาฝางประเภทออมทรัพย์ติดต่อสอบถามได้ที่065-208-4594 พระจำเริญโชติธรรมโมแสนศรีรักษาการแทนเจ้าวาดขอความนอบน้อมของพระเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยเจ้าสามประการพระรัตนตรัยองค์ที่หนึ่งคือพระพุทธเจ้าพระรัตนตรัยองค์ที่สองคือพระธรรมเจ้าพระรัตนตรัยองค์ที่สามคือพระอริยสังฆเจ้าข้าพระพุทธเจ้าขอเคารพนอบน้อมกราบไหว้แทบไตรไวสาคุณพระรัตนตรัยเจ้าถึงสามประการด้วยความเคารพสักการะเป็นอย่างยิ่งขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ตลอดถึงพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยจุตนจุองค์ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญผู้ที่กำลังรับฟังรายการทุกท่านต่อจากนี้ไปอัตมาภาพพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรสำนักวัดพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้น้อมนำเอาสารธรรมคติธรรมชาดกธรรมในทางพระพุทธศาสนามามอบเป็นธรรมบรรณาการอาหารใจคือกับท่านสาธุชนนักศีลนักบุญผู้ที่กำลังรับฟังรายการทุกท่านเพื่อที่จะก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในทางที่ถูกต้องจะก่อให้เกิดมีสติมีปัญญาปารมีธรรมน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเมื่อได้น้อมนำเอาธรรมะคำสอนเป็นสารธรรมคติธรรมเป็นชาดกธรรมเหล่านั้นมาพินิจพิจารณามาประพฤติปฏิบัติก็จะก่อให้เกิดเป็นความสุขซึ่งจะเป็นความสุขเกิดเป็นความสุขตึงต่างกายอันเกิดจากการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องและก็เป็นความสุขอันเป็นความสุขตั้งใจที่เกิดจากผลการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องท่านสาธุชนทั้งหลายก่อนอื่นนั่น ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาต่างคลื่นสถานีวิทยุขึ้นพระพุทธศาสนาแห่งนี้ภายใต้การนำของหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสผู้อำนวยการสถานีวิทยุเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกแผนกที่ได้มีส่วนน้ำเสียงเรียงนามของครูบาอาจารย์ผู้จัดรายการได้ออกไปสู่ศรัทธาประชาชนนักศีลนักบุญผู้ที่มีจิตใจเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนาผู้มีจิตใจมั่นคงตรงต่อคุณพระรัตนตรัยผู้มีจิตใจในมีความต้องการที่จะศึกษาห้ำเฮียนฟังพระธรรมคำสอนก็ถือว่าตั้งคลื่นสถานีวิทยุเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกแผนก
เป็นสะพานบุญได้นำเอาน้ำเสียงเรียงนามของผู้จัดรายการของครูบาอาจารย์ได้ออกไปสู่ศรัทธาประชาชนทุกวันตั้งแต่เจ้ายันดึกแฟนรายการหรือผู้รับฟังแต่ละผู้แต่ละคนก็สามารถที่จะติดตามได้ซึ่งบางผู้บางคนเปิ้นก็ชอบแนวตลกขบขันบางผู้บางคนเปิ้นก็ชอบฟังการเทศน์แบบธรรมวัตรแบบทำนองตั้งเหนือเฮาบางผู้บางคนเปิ้นก็ชอบแบบแนวธรรมะปืนการสนทนาปราศัยการการจากันบางผู้บางคนเปิ้นก็ชอบธรรมะแนวปฏิบัติฟังแล้วจะได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติบางผู้บางคนก็ชอบแนวธรรมะที่ลึกซึ้งที่ฟังแล้วได้สติได้ปัญญาได้หู้แก่นแท้ของพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีหลากหลายในกลุ่มผู้ฟังธรรมเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญผู้ที่กำลังรับฟังรายการก็จะได้เลือกเอาธรรมะเหล่านั้นที่ครูบาอาจารย์ได้น้อมนำมาแต่ละวันก็เพื่อที่จะคือถูกนิสัยถูกอัธยาศัยถูกจิตถูกใจของแต่ละผู้แต่ละคนเพราะคนเฮานั้นแต่ละคนนั้นมีนิสัยแตกต่างกันนิสัยบางคนก็ชอบไปแหมแนวหนึ่งบางคนก็ชอบไปแหมแบบอย่างหนึ่งก็เลือกเอาเปิ้นบอกว่าพระพุทธศาสนาก็เปรียบเหมือนกับสวนดอกไม้มีดอกไม้นานาพันธุ์บางต้นของดอกไม้ก็ออกดอกที่มีกลิ่นหอมสีอาจจะบริสุทธิ์สวยงดงามบางต้นก็ออกดอกไม้ที่มีสีสันงดงามแต่กลิ่นบ่หอมบางต้นก็ออกดอกออกไม้อยู่เป็นดอกหญ้าดอกดินผู้ที่ต้องการก็จะต้องก้มไปเด็ดเอามาบางต้นก็ออกดอกออกผลในเสมอมนุษย์เฮาร่างคนเฮารูปร่างคนเฮาก็บ่สูงเกินไปบ่ต่ำเกินไปเฮาก็สามารถที่จะเก็บดอกไม้เหล่านั้นได้บางต้นก็เป็นต้นสูงออกดอกสูงเฮาต้องใจไม้ใจบันไดขึ้นเก็บใจไม้สอยเด็ดเอาเพื่อที่จะฮือได้ดอกไม้เหล่านั้นมาตามที่จะใจวัตถุประสงค์อาจจะเป็นบูชาพระอาจจะเอาไปขายอาจจะเอามาประดับตกแต่งก็แล้วแต่อันนี้ได้อู่ถึงลักษณะดอกไม้นานาพันธุ์ซึ่งเป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ที่เจ้าของสวนได้ปลูกไว้ได้รดน้ำหรือปล่อยไปตามธรรมชาติเมื่อออกดอกออกผลออกดอกมาผู้ที่ต้องการดอกไม้ก็จะเลือกเก็บเอาดอกที่ตัวเองต้องการจะเป็นดอกใหญ่ดอกน้อยดอกที่มีคงอยู่ได้เมิน
บะเหี่ยวบะเฉาได้หลายวันหรือดอกไม้ที่มีความเหี่ยวเฉาเวแต่มีกลิ่นหอมบางผู้บางคนบ่ได้เอาไปประดับแต่ต้องการเอาไปเป็นยุคเป็นยาอย่างอีเป็นต้นในพระพุทธศาสนาของเฮาก็เช่นเดียวกันธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านก็เปรียบเหมือนกับสวนดอกไม้มีหลากหลายประเภทธรรมะคำสอนบางประเภทก็เป็นธรรมะปื้นๆบางประเภทก็ต้องใช้เวลาศึกษาห้ำเพียรบางประเภทก็ต้องใช้สติปัญญาพิจารณาอย่างลึกซึ้งแล้วแต่นิสัยใจคอของแต่ละบุคคลที่มีความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะเอาธรรมะเหล่านั้นมาใจซอยมาใจให้เป็นประโยชน์สำหรับตนเองสำหรับคนอื่น ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่เฮาได้พบได้ปะตั้งแต่เฮาฮู้ความมาได้หันปู่ย่าตายายพ่อแม่ หมู่เฮาตั้งหลายได้เคารพนับถือได้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นจารีตประเพณีในสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมในสิ่งที่เป็นกองบุญกองกุศลได้ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญกันมาก็เมื่อมาถึงยุคเฮาก็พิจารณาดูสิ่งใดที่เป็นประโยชน์เฮาก็ประพฤติปฏิบัติประโยชน์ในที่นี้ก็คือประโยชน์ถึงตัวเฮาประโยชน์ถึงคนรอบข้างประโยชน์อันเกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติต่อสังคมประเทศชาติเฮาก็ถือว่าเป็นประโยชน์อันเกิดจากการประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระศาสนาอันนี้ก็เป็นเรื่องราวต่างๆเน้อศรัทธาญาติโยมเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาเปรียบเหมือนกับสวนดอกไม้แล้วแต่คนจะเลือกเอาเฮาในฐานะที่เป็นบุคคลคนหนึ่งเฮาก็สามารถที่จะเลือกเอาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้น้อมนำมาประดับในจิตในใจประดับในสติปัญญาปารมีธรรมเกิดความรอบรู้แล้วก็เอามาประพฤติปฏิบัติก็จะก่อให้เกิดประโยชน์สำหรับตัวเราเองโดยเฉพาะประโยชน์ของธรรมะมีหลากหลายเมื่อโดยสรุปแล้วธรรมะทุกประเภทก็เป็นธรรมะที่จะทำให้เราต่างหลายเมื่อได้นำมาประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะก่อให้เกิดเรียกว่าผลอันเกิดจากการประพฤติปฏิบัตินั้นคือพ้นจากความทุกข์คือละความชั่วประพฤติความดีแล้วก็ก่อให้เป็นความสุขเป็นความสุขอันเกิดจากการละการเว้นจากตัวเฮาจิตใจเฮาที่ถูกความโลภความโกรธความหลงเป็นไฟแห่งกิเลสเผาผลาญคือเฮาตั้งหลายได้ความได้รับความทุกข์ความทรมานเมื่อได้ธรรมะคำสอนมาชโลมใจมาประพฤติปฏิบัติเป็นแสงสว่างก็คือเกิดความสุขความร่มเย็นในจิตในใจอันนี้คือเป้าประสงค์ของการน้อมนำเอาพระธรรมคำสอนมาประพฤติปฏิบัติตามที่กล่าวมาศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลายการศึกษาการห้ำเฮียนศาสตร์ทุกศาสตร์ที่อยู่ในโลกใบนี้มีมากมายเหลือเกินที่ได้กล่าวถึงสิ่งต่างๆที่เป็นความรู้เราเรียกว่าเป็นศาสตร์ในหลายๆศาสตร์นั้นบางศาสตร์ก็อยู่ไกลตัวบางศาสตร์บางความรู้ก็อยู่ไกลตัว
เช่นในเรื่องจักรวาลดวงพระจันทร์ดวงอาทิตย์โลกอย่างอีเป็นต้นซึ่งก็อยู่ไกลบางทีบางครั้งเราก็บ่สามารถที่จะมองหันด้วยสายตาได้ศาสตร์บางศาสตร์ความรู้บางเรื่องก็เราเข้าไปเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันอาจจะเป็นปีละครั้งเดือนละครั้งหรือสัปดาห์ละครั้งนะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างหรือบางทีก็เมินได้เข้าไปศึกษาได้เข้าไปรู้ ได้เข้าไปสนทนาปราศัยศึกษาห่ำเฮียนศาสตร์บางศาสตร์ความรู้บางเรื่องก็อยู่รอบข้างเฮาใจตึงวันอย่างเช่นเรื่องเข้าป่าอาหารน้ำดื่มสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ตัวบ่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยที่หลับที่นอนสิ่งของที่เฮาใจทุกวันก็ถือว่าเป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับตัวเฮาศาสตร์บางศาสตร์ความรู้บางเรื่องก็อยู่ในตัวตนเฮาอยู่ในตัวในตนเฮาอันนี้เป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจที่เอามายกเอามาอู้ในตรงนี้ก็เพื่อที่จะเกิดคือความรู้กับท่านสาธุชนว่าบางครั้งเฮาศึกษาเรียนรู้ก็ในเรื่องที่ไกลนะไกลตัวเฮาบางทีก็ไกลหลายโยชน์หลายกิโลหลายร้อยกิโลบางศาสตร์บางเรื่องบางสิ่งก็อยู่ไกลตัวเฮาอยู่ประมาณหลายกิโล2-3 กิโลก็ได้บางเรื่องบางอย่างความรู้บางอย่างก็อยู่ไกลตัวเฮาอาจจะเอื้อมถึงหันทุกวันบางเรื่องบางศาสตร์บางความรู้ก็อยู่ในตัวตนเฮาหันทุกวันแต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่ใจอย่างอีก็มีเพราะฉะนั้น ในวันนี้ อาตมาภาพได้พบข้อความในหนังสือซึ่งก็เป็นหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาได้หันแล้วได้อ่านแล้วก็หันว่ามีคุณมีประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังต่อตัวอาตมาเองหันแล้วก็ประทับใจอ่านแล้วก็ประทับใจก็จะได้เอามาอู้มาจ๋ามานำเสนอให้ท่านสาธุชนได้พินิจพิจารณาดูโดยเฉพาะเกี่ยวกับตัวมนุษย์เฮาร่างกายมนุษย์เฮาร่างกายคนเฮาซึ่งเฮาในฐานะที่เป็นเจ้าของร่างกายก็ว่าได้ตัวตนร่างกายนี้อยู่กับเฮาตลอดเวลาก็เป็นเรื่องความรู้ที่เฮาอาจจะยังบ่รู้หรือถ้ารู้แล้วก็เพื่อเป็นการทบทวนว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่เป็นตัวเป็นตนของเฮานั้นประกอบไปด้วยเรื่องไอหยังพ่องท่านสาธุชนก็จะได้รู้ได้เข้าใจร่างกายของคนเฮานี้ถ้าแยกแยะออกไปเป็นส่วนประกอบแล้วเปิ้นบอกว่าร่างกายมนุษย์เฮานั้นประกอบไปด้วยธาตุ6ธาตุเฮาเคยได้ยินว่าธาตุ4แต่ข้อความตรงนี้เปิ้นบอกว่าประกอบไปด้วย6ธาตุอันได้แก่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ
อากาศธาตุและก็วิญญาณธาตุกูเตือนนี่เราได้ยินก็ธาตุสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟในตรงนี้เปิ้นเพิ่มมาแหมสองธาตุเนื้อศรัทธาญาติโยมก็คืออากาศธาตุและก็วิญญาณธาตุใน6ธาตุนี้เปิ้นบอกว่ามีธาตุเดียวเท่านั้นที่หู้ซึกที่มีความหู้ซึกบางทีก็เรียกว่าเป็นธาตุหู้ก็คือวิญญาณธาตุแหม5ธาตุก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอากาศธาตุเป็นธาตุบอดเป็นธาตุที่มีความหู้ซึกบ่ได้จึงบ่ฮู้ว่าตัวเองเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟและก็อากาศร่างกายมนุษย์ของเราทุกคนเกิดขึ้นมาจากการรวมตัวของธาตุทั้ง5พร้อมกับมีจิตหรือวิญญาณธาตุเข้ามาปฏิสนธิในร่างวิญญาณธาตุของมนุษย์มี5ชนิดชนิดที่1เรียกว่าจักขุวิญญาณก็คือจิตส่วนที่เชื่อมกับประสาทตาและลูกในตาเมื่อมองหันภาพมองหันรูปจิตก็จะมองหันภาพนั้นตัวเนื่องจากภาพที่ตกกระทบตาจะถูกส่งผ่านประสาทมายังจิตอันนี้เป็นวิญญาณธาตุประเภทที่1วิญญาณธาตุประเภทที่2ก็คือโสตวิญญาณคือจิตส่วนที่เชื่อมกับประสาทหูคานวิญญาณก็คือจิตส่วนที่เชื่อมกับประสาทจมูกชิวหาวิญญาณก็คือจิตส่วนที่เชื่อมกับประสาทลิ้นกายวิญญาณก็คือจิตส่วนที่เชื่อมกับประสาทผิวหนังทั่วร่างกายแล้วก็6มโนวิญญาณก็คือใจวิญญาณธาตุของมนุษย์เฮาตึงมดตึงมวลนี้ก็จึงทำให้เฮาได้ทำให้จิตมองเห็นรูปภาพทำให้จิตได้ยินเสียงทำให้จิตได้กลิ่นทำให้จิตได้รับรู้รสและรับรู้การสัมผัสทางผิวหนังซึ่งเกิดความรู้สึกร้อนรู้สึกหนาวรู้สึกสบายรู้สึกบ่สบายคล้ายกับว่าจิตมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นแล้วก็มีกายของมันเพราะเมื่อจักขุวิญญาณได้หันรูปก็จะลากรูปนั้นไปที่มโนวิญญาณก็คือใจเมื่อโสตวิญญาณได้ยินเสียงก็จะลากเอาเสียงนั้นไปที่มโนวิญญาณเมื่อหูเมื่อจมูกได้รับกลิ่นก็จะรากกลิ่นนั้นเข้าไปที่มโนวิญญาณเมื่อลิ้นได้รับรสก็จะลากเอารสนั้นไปที่มโนวิญญาณเมื่อร่างกายได้รับการสัมผัสในส่วนความร้อนความหนาวความ
สบายบ่สบายก็จะลากความรู้สึกที่เกิดจากการสัมผัสนั้นไปที่มโนวิญญาณก็คือใจอันนี้เป็นเรื่องของวิญญาณธาตุในส่วนของตัวเฮาเพราะฉะนั้นการสัมผัสนั้นก็จะถูกลากไปที่มโนวิญญาณตามที่กล่าวมาเพราะฉะนั้นตัวใจหรือมโนวิญญาณที่รับรู้สิ่งต่างๆที่เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นแล้วก็กายก็จะยึดเอารูปเอารสเอากลิ่นเอาเสียงเอาการสัมผัสต่างๆมาคิดมาปรุงแต่งต่อไปอย่างเช่นการมองหันรูปภาพที่สวยบ่สวยชัดบ่ชัดสังขารก็จะคิดจนเกิดอารมณ์พอใจบ่พอใจชอบบ่ชอบการได้ยินเสียงที่เป็นคำตำหนิคำชมก็จะเกิดอารมณ์ดีใจเสียใจการได้กลิ่นที่มีความหอมมีความเหม็นตามโดยเกิดอารมณ์พอใจบ่พอใจชอบใจบ่ชอบใจการได้รับรสจะเป็นรสหวานรสเค็มรสเปรี้ยวรสขมรสกลมกล่อมก็จะตามด้วยการอารมณ์พอใจบ่พอใจชอบบ่ชอบการได้รู้สึกสัมผัสว่าหนาวว่าร้อนว่าอ่อนว่าแข็งว่าละมุนละไมก็จะเกิดตามมาด้วยเรียกว่าเกิดอารมณ์พอใจบ่พอใจชอบใจบ่ชอบใจอย่างเป็นต้นเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายเฮาก็จะหันว่าสิ่งทั้งหลายทั้งมวลนี้ก็มีความเกิดขึ้นในจิตในใจของเฮาเป็นอย่างตลอดเวลาลักษณะที่ว่ามาอย่างนี้ก็คือความพอใจความบ่พอใจความชอบความบ่ชอบความเกลียดความชังความฮักความบ่ฮักซึ่งก็เป็นปกติวิสัยของปุถุชนที่ยังละเลิกกิเลสบ่ได้ยังสลัดกิเลสออกจากจิตจากใจบ่ได้เป็นคนที่ยังมีกิเลสหนาที่ยังบ่ได้เป็นพระอริยบุคคลแต่ถ้าเป็นจิตเป็นใจของผู้ที่ฉลาดผู้ที่มีปัญญาก็จะหู้เต้าตันมโนวิญญาณก็คือใจก็จะเกิดความหู้ว่าใจเป็นเพียงภาวะธาตุบัจจัยตัวบัจจัยตนของเฮาเป็นเพียงวัตถุธาตุที่ต้องการที่ต้องสลายไปตามกาลเวลาบัดเตี้ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหรือกล่าวได้ว่ามโนวิญญาณหรือใจนั้นเป็นธาตุหู้ที่มีอยู่ประจำโลกนี้เป็นธาตุที่รับรู้ซึ่งมีอยู่ประจำในโลกนี้ใจที่มีปัญญาจะมีการสำรวมระวังจิตอยู่ตลอดเวลาดวงจิตดวงใจดวงใดใจดวงใดที่มีปัญญากำกับมีสติปัญญากำกับก็จะมีการสำรวมระวังจิตอยู่ตลอดเวลาจนหันจิตในจิต
หันกายในกายหันเวทนาในเวทนาหันธรรมในธรรมจิตสงบจากความยึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป็นของเฮาจิตสงบจากจิตนี้เป็นเฮาจิตสงบจากตาที่หันว่ารูปเป็นเฮาหันจิตสงบจากหูที่ได้ยินว่าเฮาได้ยินจิตสงบจากจมูกได้กลิ่นว่าเฮาได้กลิ่นจิตสงบจากลิ้นหูรสว่าเฮาหูรสจิตสงบจากกายสัมผัสถูกต้องว่าเฮาสัมผัสถูกต้องอันนี้เป็นลักษณะของผู้ที่ได้รับการฝึกฝนผู้ที่หู้ตามความเป็นจริงผู้ที่มีปัญญารอบรู้ถึงสภาวะธรรมต่างๆก็จะกำหนดในจิตในใจได้ตามหู้ได้ตามลำลึกได้หู้สักแต่เพียงว่าหู้ได้หันก็สักแต่เพียงว่าได้หันได้ยินก็สักแต่เพียงว่าได้ยินได้รับรสก็สักแต่ว่าได้รับรสได้รับการสัมผัสก็สักแต่ว่าได้รับการสัมผัสความถูกต้องในร่างกายหู้ว่าอ่อนว่าแข็งว่าสบายบ่สบายว่าร้อนว่าหนาวอย่างอีเป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายเฮาทั้งหลายบางทีบางครั้งก็บ่ได้นึกถึงส่วนนี้เฮาก็ไปยึดมั่นถือมั่นบางทีบางครั้งตาได้หันรูปก็เอามายึดมาถือตามคนที่เป็นปุถุชนมีกิเลสรูปคนใดดีคนใดงามคนใดที่มีรูปร่างหน้าตาดีก็เข้าไปยึดไปถือซึ่งเฮาก็จะหันว่าวงการมายาดาราภาพยนตร์ก็จะเอารูปเอาร่างเป็นเกณฑ์ในส่วนของถ้าคนตีหู้ตามความเป็นจริงก็จะบ่ยึดบ่ถือเป็นลักษณะแบบนั้นบางผู้บางคนได้หันคนขี้ริ้วขี้เหร่คนพิกลพิการบางทีก็เกิดในคิดในใจว่าวันนี้เป็นวันอัปมงคลได้พบกับคนบดีมางามคนพิการอย่างอีเป็นต้นแต่ถ้าเฮาบ่เอาใจไปยึดมั่นถือมั่นหันก็สักแต่ว่าหันได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินได้รับรู้ถึงรสก็สักแต่ว่าได้รับรสการสัมผัสก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวตนมนุษย์เฮานั้นขึ้นอยู่ว่าจิตใจของผู้ใดได้รับการฝึกฝนจิตใจของผู้ใดที่ได้รับการศึกษาเกิดปัญญาความรอบรู้ก็จะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นตามที่กล่าวมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้คนเฮาเกิดก็คือจิตหลงว่ามันคือเฮาสิ่งนั้นคือเฮาสิ่งนี้คือเฮาดังนั้นเฮาจะหันว่าหลังจากเกิดมาแล้วควรทำความรู้จักกับความจริงของธรรมชาติแล้วจิตจะบ่มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายแฮมหมายความว่าถ้าจิตของผู้ใดที่ได้รู้ตามสภาพความเป็นจริงบ่ยึดมั่นบ่ถือมั่นบ่เข้าไปยึดถือคือปล่อยวางคือสละคือพิจารณาตามความเป็นจริงเฮาก็สามารถที่จะสลัด
ความยึดมั่นถือมั่นเหล่านั้นแล้วก็สามารถที่จะสลัดความโลภความโกรธความหลงคือหมดไปจากจิตจากใจได้เพราะว่าจิตใจของเฮานั้นได้หู้ตามความเป็นจริงนะเอาเป็นสิ่งที่เฮาจะต้องยุดนิ่งจิตของเฮาคือยุดคือดับความยึดมั่นถือมั่นก็จะเป็นสิ่งที่คือเกิดความรู้สึกว่าเนื้อหนังร่างกายนี้ปัจจัยตัวปัจจัยตนของเฮามีความรู้สึกว่าจิตใจปัจจัยของเฮาเป็นเพียงแต่ธาตุทั้งหกที่เป็นของโลกบ่ได้เป็นของไผเกิดความรู้สึกว่าตัวเฮาเองเป็นผู้มาเยือนเท่านั้นเฮาบ่ต้องห่วงอะหยังบ่ต้องวิตกอะหยังตอนมาเฮาก็มาคนเดียวตอนแก่เฮาก็แก่คนเดียวตอนเจ็บเฮาก็เจ็บคนเดียวตอนตายเฮาก็ตายคนเดียวแล้วก็ไปคนเดียวตายไปก็บ่ได้เอาอะหยังไปสักอย่างก็เหมือนกับตอนเฮามาซึ่งเฮามาแต่ตัวก็ไปแต่ตัวมีแต่บุญก็คือคุณงามความดีและก็บาปอกุศลหรือความชั่วเท่านั้นที่จะติดตามตัวเฮาไปถ้าเฮาสามารถชำระจิตใจให้อยู่เหนือดีเหนือชั่วได้แล้วเปิ้นบอกว่านิพพานก็จะอุ้มจิตไปถ้าเฮาสามารถชำระจิตใจให้อยู่เหนือความดีความชั่วนิพพานก็จะอุ้มจิตเฮาไปดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ได้เทศนาแก่พระสาวกรูปหนึ่งชื่อว่าพระพาหิยะพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าเธอจงทำตาของเธอสักแต่ว่าหันเธอจงทำหูของเธอสักแต่ว่าได้ยินเธอจงทำจมูกของเธอสักแต่ว่าได้กลิ่นเธอจงทำลิ้นของเธอสักแต่ว่าได้รับรสเธอจงทำกายของเธอสักแต่ว่าได้สัมผัสผ่านผิวหนังจิตจะบ่ไปอยู่ในสุขติและทุกขติเพราะจิตบ่ได้เกิดความยินดียินร้ายอะหยังจิตแค่รับทราบว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นเท่านั้นรับทราบแล้วก็เฉยบ่คิดอะหยังต่อไปบ่คิดอะหยังต่อว่ามีการสรรเสริญมีการนินทาเพราะกรรมสรรเสริญหรือกรรมนินทาเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปรักษาจิตให้สงบบ่ปล่อยให้จิตรกรุงรังกับเรื่องที่บ่เป็นประโยชน์ เฮาต้องรักษาจิตรักษาใจให้เป็นคือฮู้ว่าร่างกายฮู้ว่าจิตบ่ใจของเฮาร่างกายบ่ใจของเฮาจิตบ่ใจของเฮาเมื่อจิตเข้ามาปฏิสนธิในร่างกายที่อยู่ในครรภ์ของแม่เฮาก็จะปะความแก่ความเจ็บความตายซึ่งเป็นกฎธรรมชาติจิตมาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ชั่วคราวเท่านั้นบ่สามารถที่จะเอาร่างกายของเฮาไปได้บ่สามารถเอาร่างกายเป็นของเฮาได้เป็นของเฮาก็บ่ได้เป็นของไผก็บ่ได้เพราะร่างกายเป็นเพียงสภาวะธาตุที่มีอยู่ประจำโลกดินก็คือดินของโลกลมก็คือลมของโลกน้ำก็คือน้ำของโลกไฟก็คือไฟของโลกอากาศก็คืออากาศของโลก
ใจหรือมโนวิญญาณที่อยู่ในจิตซึ่งเป็นตัวหูก็เป็นธาตุหูของโลกเท่านั้นเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายหากจิตมีปัญญาเกิดจากการทำวิปัสสนาภาวนาจนสามารถหูความจริงของธรรมชาติแล้วจิตดวงนั้นก็จะปล่อยวางบ่เกิดความทุกข์บ่เกิดความเดือดร้อนเนื่องจากว่าตัวตนของใจนั้นได้ตายลงไปจึงบ่มีเฮาอยู่ในร่างกายนี้เป็นการตายก่อนที่จะตายแต่เรียกว่าเป็นการตายก่อนตายอันนี้เป็นธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ในการศึกษาห้ำเฮียนในตัวตนในชีวิตของคนเฮาเพราะฉะนั้นผู้ที่ตายก่อนตาย ถึงจะยังมีชีวิตอยู่จิตจะวางจากความเป็นตัวตนคือสามารถทำอะไรอย่างก็ได้แต่บ่มีเฮาบ่มีเขาบ่มีเฮาบ่มีตัวบ่มีตนตัวเฮาเป็นเพียงผู้กระทำเป็นเพียงแต่ผู้เดินได้นั่งได้นอนได้กลืนกินได้หันได้ได้ยินได้ยินก็เหมือนได้ยินบ่ใจเฮาหันบ่ใจเฮาได้ยินเป็นการใช้ชีวิตเป็นหลังเกิดมาแล้วเวลาตายก็จะตายจริงๆเปิ้นห้องว่าตายเป็นเพราะดวงจิตมองหันร่างกายเป็นโลกตามความเป็นจริงว่าร่างกายเป็นธาตุของโลกบ่ใจสัตว์ตัวตนบุคคลใดๆบ่ใจเฮาบ่ใจเขาอันนี้เป็นธรรมะที่พระพุทธองค์ได้สอนไว้สรุปแล้วสรุปได้ตามความเป็นจริงว่ามีร่างกายก็บ่มีเพราะเป็นธาตุบ่ใจร่างกายร่างกายเป็นเฮาก็บ่ใจเพราะร่างกายเป็นธาตุบ่ใจเป็นตัวเป็นตนของเฮาธาตุต่างๆที่อยู่ในร่างกายอันได้แก่ดินก็บ่ใจของเฮาน้ำก็บ่ใจของเฮาลมก็ปัจจัยของเฮาไฟก็ปัจจัยของเฮาอากาศก็ปัจจัยของเฮาดวงจิตนี้ก็ปัจจัยของเฮาเพราะเป็นวิญญาณธาตุถ้าเฮาได้พิจารณาถึงสิ่งต่างๆที่ว่ามานี้ก็จะเป็นความรู้ความเข้าใจที่แท้จริงตามหลักพระพุทธศาสนามนุษย์ที่ใช้ชีวิตแบบมีชีวิตเป็นจะบ่เกิดความทุกข์เพราะมีความเข้าใจว่าชีวิตเป็นของชีวิต ที่เกิดขึ้นตามกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อชีวิตเป็นของชีวิตชีวิตนี้จึงบ่ใช่ตัวตนของเฮาร่างกายก็จะต้องเสื่อมตามวัยคือแก่เจ็บแล้วก็ตายส่วนมนุษย์ที่หลงผิดมีจิตที่หลงจิตซึ่งเฮาก็เรียกว่าเป็นอวิชชาจะมีชีวิตแหมแบมคือใจชีวิตแบบประเป็นเพราะเข้าใจว่าร่างกายเป็นของเฮาก็จึงทำให้เกิดความทุกลมหายใจเข้าออกทุกลมหายใจที่เข้าที่ออกเกิดความยึดมั่นถือมั่นสำคัญหมายกับทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายที่คิดว่าเป็นตัวเฮาดังนั้นก็ทำให้ผู้ที่ใช้ชีวิตแบบบ่เป็นจึงมีชีวิตที่มีความทุกข์ตลอดชีวิตเฮาเกิดความเศร้าโศกวิปโยคอาลัยลำพันธ์ร้องห่มร้องไห้เสียดายวิตกกังวลฝ่ายดีก็วิตกฝ่ายบ่ดีก็วิตก มีฮักมีจังมีสุขมีทุกข์
มีพอใจบ่มีพอใจมีห่วงแหนเรียกว่ามีบ่เป็นมีชีวิตที่บ่เป็นแม้แต่สิ่งที่มีอยู่นี่ก็เอาไปบ่ได้ถ้าบ่ต้องการแก่บ่ต้องการเจ็บบ่ต้องการตายแฮมแล้วก็ให้พิจารณาว่าสิ่งต่างหลายเป็นสิ่งที่บ่น่าพึงปรารถนาเพราะฉะนั้นเฮาจึงกล่าวได้ว่าการมาเกิดเป็นมนุษย์ก็คือการเกิดมาที่จะมาศึกษาธรรมชาติทำจิตให้เข้าถึงธรรมะทำจิตให้เข้าถึงธรรมะคือมองหันว่าร่างกายเป็นอนัตตาบ่เที่ยงมีการเปลี่ยนแปลงมีการเสื่อมลงอยู่ตลอดเวลาจิตเป็นอนัตตาเมื่อตั้งร่างกายแล้วก็จิตบ่เที่ยงจึงบ่มีตัวบ่มีตนการที่หันว่ามีร่างกายความจริงแล้วร่างกายบ่มีการเปลี่ยนแปลงคือจิตใจชีวิตเป็นถึงแม้ว่าความคิดยังมีอยู่แต่คนคิดบ่มีแล้วการดื่มการกินการเดินการยืนการนั่งการนอนก็ยังมีอยู่แต่บ่มีผู้ดื่มบ่มีผู้กินบ่มีผู้ยืนบ่มีผู้เดินบ่มีผู้นั่งบ่มีผู้นอนถึงแม้ต่างยังมีอยู่แต่เปรียบเหมือนกับบ่มีผู้เดินเพราะฉะนั้นก็เป็นคำสอนเป็นลักษณะแบบนี้ขอให้เฮาท่านทั้งหลายนึกอยู่เสมอว่าความตายปรากฏแก่มนุษย์ทุกคนตั้งแต่คืนแรกของการปฏิสนธิในครรภ์ของมารดานั่นคือการเดินก้าวเข้าไปสู่ความแก่ความเจ็บแล้วก็ความตายขอให้ทุกคน ได้รักษาจิตรักษาใจให้เป็นคือรักษาจิตให้บ่มีให้บ่เป็นเมื่อบ่มีเฮาก็บ่เป็นเฮาบ่เป็นของเฮากายบ่ใจของเฮาจิตบ่ใจของเฮาความรู้บ่ใจของเฮาทุกสิ่งทุกอย่างบ่ใจของเฮาแต่เป็นของที่มีสำหรับโลกเมื่อสามารถรักษาจิตรักษาใจวางจิตวางใจแบบนี้ได้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจตามหลักสัจธรรมของมนุษย์เฮาเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายสิ่งทั้งหลายที่ว่ามานี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวเป็นสัจธรรมที่พระพุทธองค์ได้สอนไว้เป็นธรรมะที่ลึกซึ้งก็ฝากให้ศรัทธาญาติโยมลองพินิจพิจารณาดูในวันต่อไปครั้งต่อไปก็จะเอามาอธิบายเพิ่มเติมมาสาธยายมามาจาบางทีบางครั้งนิสัยของคนเฮาครั้งเดียวก็ยังบ่เข้าใจหลายครั้งบางทีก็ยังเบลอก็จำเป็นจะต้องมามาจามากล่าวคือหลายครั้งเพื่อที่เฮาจะใจปัญญาพิจารณาตามพระธรรมคำสอนเหล่านั้นเฮาก็จะได้ปะตามความเป็นจริงตามที่เฮาควรจะศึกษาถือว่าศาสตร์อื่นเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องที่อยู่ไกลตัวศาสตร์ความรู้ที่ได้นำมาในวันนี้เป็นความรู้เป็นศาสตร์ที่อยู่กับตัวกับตนเฮาที่เฮาควรจะศึกษาหำเพียรเพื่อที่จะได้เกิดความรู้ความเข้าใจที่แท้จริงเป็นความรู้ความเข้าใจอันเกิดจากตามความเป็นจริง
เป็นหลักสัจธรรมที่พระพุทธองค์ได้สอนไว้เมื่อเฮาได้รู้ได้เข้าใจอย่างแท้จริงแล้วเฮาก็จะดำเนินชีวิตด้วยความบ่ยึดมั่นถือมั่นจะปล่อยวางจะเกิดความโล่งความโปร่งความสบายจากที่เฮาต้องยึดมั่นถือมั่นอันนั้นก็ของเฮาอันนี้ก็ของเฮาลูกเฮาผัวเฮาสามีเฮาภรรยาเฮาทรัพย์สมบัติเฮาตัวตนของเฮาเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีการตายสูญสลายไปบางทีจิตใจดวงนั้นก็กระวนกระวายบ่สามารถที่จะทำให้จิตให้ใจนั้นได้เป็นปกติสุขใดแต่ถ้าหากว่าเฮาท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญศึกษาหำเพียรถึงสิ่งที่เฮาท่านทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจบางครั้งบางคราวเฮาก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่เฮาลงมาที่เฮาลงยึดเฮาถือมานั้นจริงๆแล้วก็บ่ใจมีความจริงสักอย่างบ่ใจมีเป็นตัวเป็นตนสักอย่างบ่ควรจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นของโลกอยู่ประจำโลกดินอยู่ประจำโลกน้ำอยู่ประจำโลกเป็นของกูกับโลกนี้เพียงแต่เข้ามาเกาะกลุ่มเข้ามารวมตัวกันเป็นสิ่งสมมุติว่าอันนั้นคือนายนั่นนายนี่แต่จริงๆแล้วถ้าเราพิจารณาถึงความเป็นจริงแล้วก็ปัจจัยเป็นเรื่องที่เราควรจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเป็นเรื่องที่เราควรจะปล่อยวางคือเป็นไปทำตามธรรมชาติคือทำคุณประโยชน์ต่อโลกต่อสังคมต่อคนรอบข้างก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีจิตใจของเราก็จะบ่ขุ่นมัวเพราะฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพก็ขอนำรายการจากท่านสาธุชนไปก่อนเด้อไว้โอกาสหน้าเฮาก็จะได้มาปะมาพบมามาจากันเพื่อที่จะทำให้เฮาท่านทั้งหลายได้รู้ตามความเป็นจริงว่าชีวิตของเฮาแท้ๆมีความประสงค์อะไรยังจุดมุ่งหมายชีวิตของเฮาแท้ๆคืออะไรยังเฮารู้เฮาเข้าใจแล้วก็จะได้ดำเนินชีวิตไปด้วยความถูกต้องก็ขอฝากสาระธรรมเรื่องราวต่างๆที่ได้นำมาในวันนี้คือท่านสาธุชนได้พินิจพิจารณาในสุดท้ายของรายการอาตมาภาพพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรก็ขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณปิตามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณทานคุณบุญกุศลบุญกุศลบุญทั้งหลายได้รวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัยอำนวยพรคือท่านสาธุชนนักศีลนักบุญทุกท่านขอให้มีความสุขมีความเจริญนิราคาแคล้วจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งมวลจุเจริญโดยจตุรพิทพรชัยมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติรุ่งเรืองด้วยลาภยศสุขสรรเสริญจงทุกประการเทินขอเจริญพรขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์
มภีร์อุปาทสันติเป็นวรรณกรรมภาษาบาลีของล้านนาไทยแต่งโดยพระมหามังคละศีลวังสะพระเถระนักปราชญ์ของชาวเชียงใหม่รูปหนึ่งในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรวรรดิลกราชาธิราชหรือพระเจ้าติโลกราชรัชกาลที่11แห่งราชวงศ์มังรายเป็นพระคาถาล้วนจำนวน271คาถาคัมภีร์นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่ชนชาวล้านนามาแต่โบราณกาลทั้งพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดีมีคำเล่าว่าสมัยที่ท่านแต่งอุปาทสันตินั้นที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติมีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอพระมหาเถระศีลวังสะจึงให้พระสงฆ์สามเณรและประชาชนพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมืองคณะสงฆ์วัดราชภาติการามกรุงเทพมหานครได้นำบทสวดอุปาทสันติคาถาสวดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรกณเสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่านได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ถวายเป็นราชสักการะบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดินเพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวงและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวหมู่คณะชาวไทยและชาวโลกทั้งมวลสรัจฉังสเสนังสะพันธุงนรินทางปริตตานุภาโวสทารักขตุติภริตวานเมตตังสเมตตาปทานตาอวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมให้เขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสานทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นสัมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุตุทัสโสอายังธัมโมโลกันตังขินะเทสิโตมหาสันติกโรโอนเกสัมปัสสัมปันติตายโกสัมภูปันตุปัสสะมโนปุตตยังคณิวารโนอาการมันจุสมโนโสกโรกวินาสโนปราจังกัปปมันตโนรัญโยวิจัยวันตโนสัมปันนิทหโรสันโตธัมมังวันคามิปุตตะโตวันตุตยานสยโยยันตสังวันเนติกุณโนตเมตันสตันตสุขาโรกายโสติโยโหติสัมปทาตันหังกโรมหาวิโรสัมภโลกานุกรรมปโกวันตสังสารกัมมโนสัมปกามัตโตสัทธาสัมภาภิกขุสัมภวินโทสัมปเทวะคารตตโมสัมภาสวัตริกิโนตตาโสทิงกโรตุโนวรรังคณสัมปันโนเมตังกโรมหามุนิจุตินตโรมหาสิริสุวรรณกิริสันนิโพธิพรุปมหากายโยมหานาโทมหาพโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติกโรตุโนมหาโมหตมังหันตวายโยนาโทสรนังกโรเทวาเทวมนุสานังโลกานันจะหิตังกโรพยามาปภาภิรุจิตโตนิโครตปริมันทโลนิโครตปังกปิมโพนโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรตันโนเพโตติปังกโรมหามุนิปปานิทาวเตตันสถาเนทวาทัสโยจันเนวาสัตตะสหัสสานิตตวานโนเกวินายโกโลกาโล
กัสโรสันทาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติหันตุเปโตโกนทัญโยนามนายโกสัมปธรรมเมหิอัสสมโมสัมภปารมิตาคัมโมวัสสัสสะตสหัสสานิอายุตัสสะมะเหสิโนโมเจตุโสสัมภปยาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุกโตจุตินทโรมันกโลนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกจัปปันนรังสิโยทัสสะหัสสะโลกธาตุโยภรันตาตาสัจจาเทติเอสะโสทิงกโรตุโนนาวุติรัตโนเปโตสุมโนนามนายโกกัญจนาจรสังกาโสนาวุติสหัสสายุโกอุเปโตปุณฑกุณเนหิสัมปสันตหิเตสโกกโรตุโนมหาสันติงอารกยัญจะสุขังสัตตาอสิติรัตโนเพโทสันติสหัสสะอายุโกเรวโตนามาสัมพุทโธสัมภโลกุณตโรมุนิตาสัสริเรเนพัตตาปภามาลาอนุตตราปรันตายโยชเนนิจังสัทธาโสทิงกโรตุโนโสภิโตนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกสังสารสังกเรสันเตภะหุโมเจติทุกขโตอัตตปัญญาสารตนังอาจุกโตมหามุนิโอภาเสติติสาสัมภาสัทธาโสติงกโรตุโนอโนมัทานสิสัมพุทโธเตชันสิทุรติกัมโมอันตปันนาสรตโนโอภาเสนโตสเทวเกนิพพานปาปโกโลเกวัสสัสตสหัสสายุกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาปทุโมนามาสัมพุทโธโลกเจโธนราสโพอันตปัญญาสารตโนอาทิตโยววิโรจติวัสสัสตสหัสสานิอายุตัสสะมะเหสิโนโสภิพุทโธการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติรัตโนเปโทนารโทสัมปตามโตนิรันตรังติวาราติงโยชนังภรเตปภานาวุติวัสสหัสสานิทัตวาโลเกวินายโก
โมเจติทุกขโตสัตเตโสภิสุทิงกโรตุโนอัตตปันนาสรตโนปตุโมตตโรมหามุนิตาสัพพกติการังสีปรันติทวาตัสโยชเนวัสสัตตสหัสสานิทัตวาโลเกมตันตโทโมเจติพันธนาสัตเตโสปิปาเลตุโนสัตตาอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุขโตมหามุนิสุเมโทนามัสสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกตัสสะปะกติการังสีปรันติโยชนังสัทธาปะเลตุโนสัทธาพุทโธปะเยหิวิวิเทหิจปัญญาสรตโนเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาเวโรมหาธรรมวิโนตโนนาวติวัสสหัสสานิอายุตาสมเหติโนโสติปุณโทการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอาสิติรัตโนเพโทปิยทัสสิมหามุนินาวุติวาสสหัสสานิทัตวาโลกาคณายโกโสติสัพพคุณโนเปโตสัพพโลกสุขัมปโตสัมปโตสังวินาเสนโตสัพพังสุทิงกโรตุโนอาสิติรัตโนเพโทอันตถาสินราสโพวาสัสตสหัสสานิโลเกอัฏฐาสินายโกตัสสะปะกติการังสีปรันติโยชนังสัทธานิรันตรังทิวาราติงนาโทโสติงกโรตุโนธัมมทัสสิจะสัมพุทโธอาสิติหัตถโมคขโตอติโรจติเตเจนะสะเทวะสุรมานุเสวะสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสสัมปสันเตปโมเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทธาโทนามาสัมพุทโธสัตติรัตนโมคโตติภเวโสติชนะโกสัตตาสหัสสะอายุโกสังสารสาคาราโลเกสันตาเรตวาสเทวเกนิพพาเปติจโสสันตาสัทธาโสติงกโรตุโนสัตติรัตนโมเปโทติโสโรกาคณายโกอนุปโมอัสสทิโสอตุโลอุตตโมชิโนวาสัสตสหัสสานิอายุตาสมเหติโนอาโรกยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตจะสาอัตตปันนาสรตโนพุทโธโลกาคณายโกจะนำผู้จังวิโรเทนตัวนิพพาเป็นตัวสัตเทวเกนาวุติวัสสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสอุตตรันโตปะโหสัตเตสัทธา
าโสถิงกโรตุโนอาเสติรตโนเปโตวิปัสสิโลกนายโกปภานิทาวเตตาสมันตาสัตตโยชเนโสปิเทวมโนสนังพันธนาปริโมจลิอาสิติสหัสสายุโกนาโทโสถิงกโรตุโนสัตตติหัสสมุปเพโทสิกินาเมสนายโกปภานิทาวเตตาสมันตาโยชนะตะเยโสปิอตุลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาเวสะโพนามาสัมพุทโธเหมรูปสมุปโมสันติรัตนโมเปโทสันติจะสหัสสายุโกพระมเทวมโนเสหินาคาสุรติเชหิวาปุจิโตปิสัทธานาโทสัทธาโสติงกโรตุโนตาลิสรตโนเพโทกกุสันโทมหามุนิตาสกายานิจรันติปภาตวาตัสโยชเนจัตตาลิสสหัสสานิตาสอายุอนุตตโรกโรตุโสสัทธานาโทอายุงสุขังพลัญจโนโกนาคมนาสามพุทโธติงสหัสสมุขโตติงสวาสสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนธรรมามเตนะตาเปตาเทวสังฆังสุราลเยมหิตะเลจะชนะตังตถาโสติงกโรตุโนกัสสะโปนามาสัมพุทโธธรรมราชาปปังกโรเวสติหัตถโมเพโตเวสัสหัสสอายุโกอนุปโมสมสโมเทวสัทธาอนุตตโรกโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะชยังสัทธาอัฏฐารสหัสโทเพโทโพตโมสักกยวาตโนสัพพัญโยสัพพติลโกสัพพโลกสุขาปโทสัมพุทโธสัพพธัมมานังปะเกหิภากยวายุโตวิชชาจรณะสัมปันโนโสตยาโรกยังตถาตุโนอัมปาติตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพโลกมพิญญายสัพพสันตานุกรรมปิโนสัพพเวรพยาติตาสัพพโลกสุขาปทานสัพพโทสังวินาเสนตาสัพพโสติงกโรนตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตตโยเทวปุจิตโตมหิติโกมหาเทวมหาสันติงกโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุท
ตตานิโรธชานโกวิธานิราลยานิราสังฆาอาปมายามเหสโยทุเรติวินัยเยติสวาสัมปัตตาตังกเนนะเตสันเทติกะปะเลกัตวาสัทธาสันติงกโรตุโนสวากขาตาติสัมปันโนธัมโมสัพปริยติโกสังสารสากราโลเกตาเรติจินโกจโรกิเลสชาลวิทังสีวิสุทโธปุตตะเสวิโตนิพพานกัมมโนสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนศีลาติคุณสัมปันโนสังโฆมัคคะปะเลติโตจิตตินทริโยจิตตปาปอนตากินายโยอนุตตโรอนาสวะปริสุทธโธนิราสาโสภวาภเวนิพพานโคจโรสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนอัญญาตะโกนทัญญาเถโรรัตตัญโยนังอะโกอาหุธรรมจักกาภิตมโยสัทธาโสติงกโรตุโนวาปัสเถโรมหาปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติกโรโลเกมหาสันติงกโรตุโนภัสสิโยภัสสสิโลจตากินายโยอนุตตโรโลกัสสจริโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหานามโมมหาปัญโยมหาธรรมวิโทสุโตมหาขีนาสวะเถโรมหาสันติงกโรตุโนอันตจิตเถโรมหาปัญโยจิตตมาโรจิตตินทริโยจิตตปัญจติโกโลเกสัทธาโสติงกโรตุโนอนุปปิกทังสุตวายโสเอกากมานะโสอาคธรรมมโนปัตโตโสทาโรคยังตถาตุโนจัตวาติกาจปัญญาสเถรังกิสหายกาปัตตวานปรมังสันติงสัทธาโสติงกโรตุโนเยติงสัพพัทธวาคิยาโรเปนาตุรวันนิโนขีนาสวาวสิปุตาเตกโรตุอนามยังอุรุเวลกาสโปปิมหาปริสานโมตตโมตปิโตอาคาธานามิกถาโสติงกโรตุโนโยนะติกาสปัตเถโรปุญญาเกโตอนุตตโรตสังโฆศีลสัมปันโนตถาโสติงกโรตุโนธัมมปัจจลิโตสันโตโยเถโรขยากาสโพสังยุตโตภวนิเตเหสัทธาโสติงกโรตุโนโตกนาทังสเปตวานปัญญวันตานปานินางปัญญายสาลิโอตัสสะกลังนาคติโสลสิงสาลิโอนตมหาปัญโยปัตโมอาคสาวกธรรมเสนาปฏิเสโทสัทธาโสติงกโรตุโนปาทังคุลิกมาเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัตเวงมหาติงสัพพังสมัตโถปริวัติตุงโมกัลลาโนมห
าเถโรทุติโยอาคาสาวะโกอิทธิมันตานังโสอาโคสัตตาโสติงกโรตุโนมหากัสสปัตเถโรปิโอตัสสะธนาการนิโพตุตะกุณากานิกิตโตตติโยสัตตุสาวะโกอรัญญวาสาภิรโตปังสุโกรัตโรมุนิสุขตัสสะสนัตโรสัทธาโสติงกโรตุโนอาปาติอนาปาติยาสเตกิจจายโกวิโตวินัยเยอาคเนกิตโตอุปาลิสัตตุวันนิโตวินัยเยปารมิปัตโตวินัยโคจโรมุนิกโรตุโนมหาสันติงโสทยาโรขยังตถาตุโนอนุโรธมหาเถโรเทปจักขุนโมตโมยาติเสโตภควโตโสทยาโรขยังตถาตุโนโอจากุริกานังอาโคปติโยสุตมาหิโตกาลิโกทายปุตโตจัตตาโสติงกโรตุโนอานันโตปุตตุปัฏฐาโกสังกิติสาตุสัมมโตปะหุสุโตธัมมตโรสัทธาโสติงกโรตุโนกิมิโลสิริสัมปันโนมหาสุขสมาปิโตมหาขีนาสโวจาโตมหาสันติงกโรตุโนครุวาสังวติตวานาปัสสันโนพุทธศาสเนภคุจารหัตังปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกุลาปัสสะทัชนะโกกาลุทาเยมหิติโกเอตตังคาติโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนเตโตธรรมกติกานังเป็นนางเวทานปารโกปุณโนมันตานิยาปุตโตเถโรโสติงกโรตุโนปารทวาโจมหาเถโรสิหนาทานโมตโมทัปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนตังเกตปาติตมัจฉังเวทาเรนวิชานโกกัจจาโนภวนิสเนโหเถโรโสติงกโรตุโนละกุณตปัตติโยเถโรมันจุสรานโมตโมทัปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสติงกโรตุโนอรณวิหารินังอาโคทากินายโยอนุตตโรสุโพธิพุทธธรรมโนเถโรโสติงกโรตุโนอรัญญวาสินังอาโคเรวโตคติรวนิโยวิเวกาภิรโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนยาเยนังอุตตโมเถโรกังขาเรวตนามโกสมาธิญาณกุสโลสัทธาโสติงกโรตุโนโสโนจักโกเลวิโสปิอารัตถวิริยานโมตโมปหิตัตโตสัทธาเถโรโสติงภาสุงกโรตุโนกัลยาณวากรณานังโสโนกุติกันโนปิจอาโคติวันมิโตเถโรโสติงภาสุงกโรตุโนลาภินโมตโมเถโรสิวลิอิติวิสุตโตโตระโตปัจจยาเท
มิสัทธาโสทิงกโรตุโนสัทธาทิโมตตานังอัคโควังกะลิอิตินามโกปาโมจจปะหุโรเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนราหุโรปุถทะปุตโตปิเขขากามานโมตตโมทายาโทสัพพธัมเมสุมหาสันติงกโรตุโนสัทธายาปาปจิตวานรัตถปาโลปรังกมิเอตทังเขติโตเยวัตตาโสติงกโรตุโนคนทธาโนมหาเถโรสลากังปัตมังคโตตปิโตเยวัฏานามิตถาโสทิงกโรตุโนปฏิภาณวันตานัมปิอาโคติตุตวันนิโตวังกิโสอะระหะเสโทสัทธาโสทิงกโรตุโนสมันตปาสาธิกานังอาคาธานัมหิตปิโตอุปเสโนวังคันตปุตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนทัพโพมันลปุตโตเทโรเสนาสนปัญญาปโกทปิโตอาคาธานัมมิสัทธาโสทิงกโรตุโนปิลินทวันจะสมโนเทวตานังปิโยอาหุทปิโตอาคาธานัมมิโสทยาโรกยังตถาตุโนภาหิโยทารุกิริโยขิปปาปิญญานโมตตโมกโรตุโนมหาสันติงอาโรคยัญจะชยังสัทธากุมารกัสสปะเทโรจิตตกถินโมตตโมมิจาวิตากุปัจเจโทสัทธาโสทิงกโรตุโนปฏิสัมปิตาปัตตานังอาการตานัมหิตปิโตโกติโตอะระหะเสโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอัปปาภาโทมหาเถโรอัปปาภาทานโมตตโมภากุโลอะระหะจาโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปุพเพนิวาสเวทีนังอัคโคติปุตตวันนิโตโสปิโตนามโสเถโรสัทธาโสทิงกโรตุโนมหากัปปินาเถโรปิภิกขุโอวาทโกอาหุกุตโลโอวาทธาเนตถาโสทิงกโรตุโนภิกขุโนวาทกานาโคนันทโกอิติวิสุโตปาเลตุโนสัทธาเถโรโสทิงภาสุงกโรตุโนอินทริเยสุปุตตตวารโรอาคาธาเนติโตอาหุนันทัตเถโรวสิปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเตโชธาตุกุสลานังอาคาธานัมมิทปิโตสาคโตนามโสเถโรโสทิงภาสุงกโรตุโนสัญญาวิวัตกุสโลปทานโนภาวนารโตโพธสิโสมหาปันโทมหาสันติงกโรตุโนจุลปันตกันเถโรปิมโนมยาปินิมิโตตปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสทิงกโรตุโนปฏิภาณยกานังตุอาคาธานัมหิตปิโตราโทเถโรมหาโสทิงกโรตุโนอนามยังโลกจิวรธารานังภิกขุนังอุตตโมอาหุโมกราชมหาเถโรมหาสันติงกโร
ตุโนวิมโลวิมลาปัญโยสุโรปสุสมาหิโตระโชนลิมปฏิคันเตมหาสันติงกโรตุโนธรรมปาโลมหาปาโลมหาธรรมตโรยติมหาขีนาสวโลเกมหาสันติงกโรตุโนจักขุปาโลมหาเถโรปทานโนศิรสังวุตโตปหิตัตโตมหากายโยมหาสันติงกโรตุโนสัพพเวรพยาติโตนารโตอาสวะขโยมหาสันติกโรโลเกสัทธาโสทิงกโรตุโนปุถะปูชายนิรโตจินปาติปรายโนสัทธัมมสวโนเทโลสัทธาโสทิงกโรตุโนปัจฉิมภวสัมปัตโตโคตโมภาวนารโตราคะขยมโนปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเสนาสเนสุสัพพายังลัทธาจานังสมารปิโคติโกโพธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนโพเทปัสสันนมานโสสุปาหุปัญจลีกโตขีนาสววติปุโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสนายปัสสุโตวันนิโยจุสมาหิโตสัตโตยายีวันเนวาสิสัทธาโสทิงกโรตุโนโอติโยวินัยตโรอติกันโตนรามเรธาเรนโตอันติมันเทหังสัทธาโสทิงกโรตุโนวิมโลวิรโชจันโลชาโตปันตระเกตุนาพิมพิสาราตโชเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนรัมมารัญเยวติตวานภาเวนโตกุสลังปะหุงโยคังเขมมโนปัตโตสัพพิโยสันติงกโรตุโนปุเพนิวาสังจานันโตเตปจักขุวิโสทโนนาคิโตระระหังปัตโตโสทยาโรขยังตถาตุโนปาติโมกัมมโนปัตโตวิจโยรัญญโคจโรลาภาลาภิตถาสังสีสัทธาโสทิงกโรตุโนตัณหาชตังวิชเตตวาวัตเตตวานวิปัสสนังสังกราคิโตมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนอรัญญวาสาภิรโตภวเนติสมุหโตธัมมานังปารมิปัตโตอุตตโรปาตุโนพยาปุเปปุญญานิกัตวานปุปโยคังสมารปิอุสโพระหตังปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสมาปันติสมาปันโนจรพิญโยมหิติโกสิวโกพุทธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสัตตาริยธโนเทโรตนิโยธัมมสาคโรวันตสังสารคมโนสัทธาโสทิงกโรตุโนปัญจขันเตปริญญายภาวยิตวานเนปุติงปัตตวานปรมังสันติงโพธิโยปาตุโนพยาอุปนิสยสัมปันโนอุจจโยปุตตมามะโกโลกาตปสุโตเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนปุตตาปัสสะทสัมปันโนปะปะเจกินัสสาสเนสัญจโยนามโสเทโรสัทธาโส
ดถิงกโรตุโนมารัญชโยมหาเถโรรามเนยโยมหิทธิโกนิพพานานินนจิตโตโสสทาโสถิงกโรตุโนอุปปาปัญจปุญญัญจเวติวัตโตอนาสวเวรัตเถโรระหัปปัตโตตถาโสถิงกโรตุโนปุณณมาสมหาเถโรปังสุโกรัตโรยติปุปกิจจวิติงกัตตวามหาสันติงกโรตุโนปัญจชินโนปัญจชโหปัญจจุตตริภาวโนปัญจสังฆาติโคเถโรสัทธาโสถิงกโรตุโนโพเปราคังวิจาเรนโตจินปันติปรายโนเทลันทสิโสวังสัทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนปัญโยปันนานิอภโยนิการตินาติชีวิเตอจิโตโสมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิวัตเนสเยปุญเยกัตวาสัมพุทธปฏิมาคุลาเถโรระหัปปัตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสิธรรมทายาโทเถโรนิโครธนามโกนิปานากรรมสันติโทสัทธาสันติงกโรตุโนติโสวิจจาอนุปัตโตสุขันโทนามโสระหาสัพพปาปปริขีโนสัทธาโสถิงกโรตุโนนันติโยสัทธาสัมปันโนจิตกะเลโสมหาเถโรอภิญญาปารมิปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะจิตธรรมรเตนะโสธัมมาระปุตตวิมโรสัทธาโสถิงกโรตุโนเทวโรกัมมโนเสสุอนุพุทธวาวิโพติโยติสัทเถโรมหาปุตโตมหาสันติงกโรตุโนสุวิมุตโตมหานาโคติหิวังเกหิมุตตะโกสุมังกโรมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนนิราคโรนิราสาโสมลคีรวิโสทโนวิเวกาปิรโตโคโตสัทธาโสถิงกโรตุโนปวิเวกัมมโนปัตโตกิริมานันทนามโคภาเวนโตกุสเลธรรมเมสัทธาโสถิงกโรตุโนโพธิสาสนมารัตโตสมิติภาวนารัตโตสมิติคุณสัมปันโนสัทธาโสถิงกโรตุโนอาราจิตจิโนสันโตโชติเถโรมหาระหาวิมุตโตสัพพสังสาราสัทธาโสถิงกโรตุโนเสนาสนานิปันตานิเสวันโตชานมาระปิชรพิญโยมหาจุนโทสัทธาโสถิงกโรตุโนชันนาเถโรสหชาโตสุนันโตจินสาสนังโยกะเขมมโนปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนเมขิโยปุตโตปัฏฐาโกจินปฏิปรายโนมิจฉาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสถิงกโรตุโนอุปวานโนมหาเถโรมหากายโยมหาระหามหิติโกมหาเตโชสัทธาโสถิงกโรตุโนสังเกตโยโจรธรรมโนสัพพสังโยชนะขโยปาเลตุโนสัพพพยาโสทยาโร
โรคยังตถาตุโนปัญหาปยากรเนเจโกเมตตาชานรโตยติโสปาโคปายสัมปันโนสัทธาโสทิงกโรตุโนเขตสัมปัตติสัมปัตโตวัฏมาโนวโสตินาสุมโนอรหาชาโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปิโยเทวมนุสสานังสานุเทโรปโหตุโตเมตตาญายิตโมคาติสัทธาโสทิงกโรตุโนโยจะบุพเพกตังปาปังกุสเลนะปิติยติอังคุลิมาโลโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนวิปัสสนาตุราเยปิเทราสมัทยานิกาขีนาสวามหาเตชามหาตมวิโนทนาชานิกาชานิกาเยปิธรรมาปิสมยาทโยสัพเพโสทิงสัทธาเทนตุชยมาโรคยมายุโนราตัญโยนังภิกขุนีนังโพธมิจินมาตุชาทปิตาอากาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนมหาปัญญานมัคคาถาเขมาเทริติปาตตาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสทิงกโรตุโนเทริอุปรวันนาจะอิทธิมันเตนะโมตมาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสทิงกโรตุโนวินัยทัตรีนังอัคคาปตาจาราติเวสุตาทปิตาอากาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนธรรมกติกปวราธรรมทินนาตินามิกาทปิตาอากาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนชายิกานังภิกขุนีนังนันทาเทเรตินาเมสาอาคาธาเนติตาอาหุจธาโสทิงกโรตุโนอาราทเวริยานังอาคาโสนาเทเรตินามิกาทปิตาตาตถานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนเทปจักขุปานังอาคาภคุลาอิติวิสุตาวิสุตนยนาสาปิสัทธาโสทิงกโรตุโนกุณฑลเกสีภิกขุนีจิปปาปิญญาณมุตตมาทปิตาเยวทานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนเทเรภัตตกาปิลานิปุปปชาติมนุสสริตาสังเยวภิกขุนีนังอัคคาโสทิงกโรตุโนเทเรตุปัตตกัจจานามหาปิญญาณมุตตมาจิเนนะสุขทุกขังสาสตาโสทิงกโรตุโนโลกจิวรธารีนังอัคคากิสาปิโคตเมตปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนสิงคาลมาตาภิกขุนีสัตตาติมุตตานมุตตมากโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะสุขังสัทธาอัญญาภิกขุนิโยสัพพานานาคุณตราภะโอปาเลนตุโนสัพพปยาโสกโรคาติสัมภวาโสตาปันนาทโยเสขะสัทธาปัญญาศีลาธิกาภาคโสกะเลสัทหนาสัทธาโสทิงกโรตุโนสุมโนสุมนัจโรอรวาเลระปัสสโกจัมเปยโยมุจลินโตจะกัมปโลปุจกิสโรกาลนาโกมหากาโลสังฆปาโลมโห
ตโรมณิกันโทมณิอาคินันทนาโกปนันทโกวรุณโนตตรัสโธจักกุงกุวิโลปลาละโกจิตรนาโกมหาเวโรจัพยาปุตโตจวาสุกีการหาโคตโมปุจกินโตอังคิโตมัติโกตถาจุโลตโรหะอิจัตโตนาคาเอราปทาทโยอาสิวิสาโอรวิสาเยสัพเพนยนาวุธาจรัตถาวาตลัตถาวาปัปปะเตยานทิจารากรณตุโนมหาโสติงอายุมาโรกิยังสัทธานิจจามตันนิกาเปตาอุสุสัตติจโรมกามังสปินทาทโยเปตาเปตาเวมานิกาทโยปาเลนตุโนสัพพปยาสัทธาเตสุขิโนสัทธาเยปหาราตสัมภรภรยาสุรคนาจะเยเวปจิตตาสุรคนาจันทาสุรคนาทโยสัพเพเตติมหาเตชะภูตยันกนิวารณากรณตุโนมหาโสติงอารคยันจะจยังสัทธาเยยันขาสัตตตหัสสากุมมากาปิลวัตถุกาอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนสัพเพติสรณายังขามเหสักขาจุตินทรากรณตุโนมหาโสติงอารคยันจะจยังสัทธาจะสหัสสาเหมวตายักขานานาตวันนิโนโพตปูชายนิรัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนสาตาธิราติสหัสสายักขานิราธิวันนิโนนานาปปายสัมปันนาสัทธาโสติงกรณตุโนเวสามิตาปัญจสตายักขานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงสัทธาโสติงกรณตุโนกุมพีโรราชกหิโกเวปุลลาสนิเวสนังปิโยนังสัตสหัสสังยักขานังปยิโรอาสติโสยักเขหิปริวารโรสัทธาโสติงกรณตุโนปุริมันจติสังราชาทัตรัตโธปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาโสราชาสหโพเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตังปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิรุณโหสหโพเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปักโขปัสสาสตินาคานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิโรปักโขสปุตเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนอุตรัญจติสังราชากุเวโรตังปัสสาสติยักขานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลากุเวโรสหปุตเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนปุริมังติสังทัตรัตโธทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิโรปักโขกุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาตมันตาจตุโรติสาทัพพนามา
นาอัตถังสุตตาโสทิงกโรตุโนเตสังมายาวิโนทาสาอาคุงวันจันิกาสัทธามายากุเทนตุวิเทนตุวิโตจวิตุโตสาจันตโนกามเสโทจะกินนุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจินตเสโนจะคันทาโพนโรราชาจะเนตโพวโรปัญจสิกโขเจวติมปรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันทัพพาจะมหาพลาโมตมานาสทาโสทิงโนกรณตุอนามยังมหันตานาคสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลาสตลาจาปิเมรุปาตสิตาพลายามุนาตตราธาจะสัพเพนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโนกรณตุอนามยังมหิติกาสุปันนาเยนากราเชมหาภเลกเหตวาจินาเกเตวะปะขันติงตุนาเพบาลาเตโพตสรณาสัพเพโสติงกรณตุโนสัทธาปัทพยาโพจะเตโชจะวาโยเทวามหิติกาอุปจาเรนนิพพัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนวรุณาวารณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตาการุณิกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนปันนาสโยชนายาเมวิมาเนรัตนามะเยติโตตะเมวิหันตวานาสุริโยโสติงกรณตุโนจันโทสีตกโรโลเกปปายุจริโตทโยมหันตการวิทังกิสัทธาโสติงกรณตุโนเวนตุจัสหัสสีเทวาอัตมาจตุเวยมาจันทาสุปนิสาเทวาเทวาสุริยนิสิตาพุทธสมามกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนนาคาตานิปุระคัตวาเทวามันทวลาหากาสักโกปุรินทโทเศธโทสัทธาโสติงกรณตุโนมหันตาสหภูเทวาชลมากิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุมปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยรุติราเทวาเทวาวาสวเนสิโนตเสเตทัสสะกายาสัทธาโสติงกรณตุโนสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตตาปโทสิกาเทวาเทวามโนปโทสิกาอัฏฐาปิหารโยเทวาเทวาโลหิตวาจิโนปารคามหาปารคาสัพเพเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสัทธาโสติงกรณตุโนสงกากรัมภาอรุณาอาคุงเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคุงเทวาวิจักขณาสัทธามันตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคปัญชุนโนโยติสาสววิวัสสติกเสเตตัสสะกายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันละวันโตยสัสสิโนโมทมานาจินทานาสัทธาโสติงกโรตุโนโลกธาตุสหัสเสสุตสัสเววะสมันตโตเทวาทโยปานคณาสัทธาโส
ถิงกโรตุโนเขมิยากันตกายาจะโชตินามามหิติกาลัมพีตกาลามเศรษฐาสทาโสถิงกโรตุโนชลัทธาจักรัตถันเยเทวากาสัตตกาทโยยากคันตาปกุมพันธาปิสาจาเยมโหรคาเมตจิตตาจะสัพเพเตโสถิงปาสุงกโรตุโนตาวติงสาจเยเทวายามาเทวามหิทธิกาตุสิตาจะมหาเทวานิมานรติโนมราวสวัตติสุรติโนสัพเพเทวาสวาสวาพุทธปูชายนิรตาสัทธาโสถิงกโรตุโนพระมาโนปาริสัชชาจะเยจะพระมปุโรหิตามหาพระมาจะสัพเพเทปตมัชฌานสันติโนเมตตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธัสสะปรายนากโรตุโนมหาโสถิงเสขาเสขปุถุชนาปริตาภาปมานาภาพระมาจาภัสราตถาพุทธปูชายนิรตาตุติยาชาณสันติโนเมตตากรุณิกาสัมเพตาปัสสันตอิเตสิโนกโรตุโนมหาสันติงโสติมาโรกยมายุวังปริตตสุภาพระมาโนอัปปมาณสุภาจะเยสุภกินหาจะพระมาโนตติยาชาณสันติโนปปายปรณาโลเกพุตตชานรตาสัทธาอหิงสาสัพพสัตเตตุสัทธาสันติงกโรตุโนเวหะพลาปิพระมาโนจตุทัชชานสันติโนเสขปุถุชนาเสขาตถาสันติงกโรตุโนสัมปติญาณหายันติพระมาโนจินสาวกาอวิหานามกาสัพเพสัทธาสันติงกโรตุโนอัตตปานามพระมาโนจตุทัชชานสันติโนพระมวิหาริกาสัพเพโสถิงปาสุงกโรตุโนสุทัสสานามพระมาโนปิรูปาชานโพธิโนอปุนากัมปนากาเมสันติงปาสุงกโรตุโนพระมวิหารสัมปันนาจินพันติปรายนาพระมาโนสุทัสสีนามสัทธาโสถิงกโรตุโนอากานิฐาจะพระมาโนเจตาสัพพกุเนหิจะปะหินภวนิสเลหาสัทธาโสถิงกโรตุโนปัตมาโรปะพระมาโนสัพพโรปะวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสถิงกโรตุโนตุติยาโรปะพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสถิงกโรตุโนตติยาโรปะพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสถิงกโรตุโนจตุทาโรปะพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสถิงกโรตุโนเวเทเหปรโพยานเนจัมปุหิเปปุรุมพิจเทวยัคขปิสาเจหิสันติงวิชาคราทโยอากาสัทธาจะพระมาโนชรัตถาจันตลิกขจาทวิปัฏฐาทโยเยสัตตาสัทธาโสถิงกโรตุโนมารเสนวิกาตัสสตินาสตุปัจจายโนเตโชปะเลนะม
หตาสัทธามังคลมัสสุโนนานาคุณวิจิตัสสรูปกายสัสสัตตุโนสัพพเทวมนุสสานังมารพันธวิโมจิโนเมตตาภเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนสัพพัญญุตาธิกายสัทธัมมกายสัสสัตตุโนจักขาทยโคจรัสสาภิโคจรัสเสวะโภริยาเตโจปะเลนะมหตาสัพพมังคลมัสสุโนรูปกายสัทธิสาสนิมิตาสมเหสิโนธัมมัสสวะตุโนสักเขเทวานังสุขตาปฏิเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนสิกิตวามานุเสเทเวโมจยิตวาสเทวะเกสังขาเรปัจหันตัสสเนปุตตัสสมเหสิโนมหันเตนานุภาเวนัสสะปะมังคลมัสสุโนจตุราสีสิสหัสธรรมขันธัสสะเตชัสสานวังคัสสะสนัสสะปินวโรปุตตรัสสะจัสสะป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 ะวะเหนะสัพพมังคลมัสสุโนมหาโตริยสังฆาสปุญญาเขตัสสตาทิโนปะหินะสัพพปะปัสสะสีราติขันธสาริโนมหาเตชานุภาเวนะสัพพมังคลมัสสุโนปาตาเลภูตลากาเสเทวยักขปิสาจกาวิชชาตราจคันทัพพานาคกุมพันธรักขสาสัพเพสมานุภาเวนะสัพพมังคลมัสสุโนอิเจวะมุปปาตสันติงโยวัฏยสุนัยวาวิชัยสัพพปาปานิวุฒาตัญจะภวิสสติสุทิกามโอลเพสุทิงสุขกามโมสุขังละเพอายุกามโมละเพยายมปุนตกามโมละเพสุเตนะตัสสะโรธาภาเทนติวาตาปิตาทิสัมภวะอาตาลมรณังนันตินาเทววิสโมสเรนะโจปาตปยังตัสสะโนปิปาตปยังตถานาสันติทุนนิมิตตานิปาปะตามาติตานิจติกมายุมหาโสติงอารทยัญจะสัทธาภเวโยสุตวาปิมหาสันติงสังฆามังปวิเทนโรวิทะเยเวริโนสัพเพนัสสัจเจหายภิกขุยะเตสัพพทานาปเตปิติงวิปัสสิงนาวคาหติโรเกหินาภิกขุยะเตสวัสตุหิวิวัตเตยัตระเทเสวะโกวะกามปัญหาการังกัสสะทโยอุปปาตสันติโกเสนะสัพเพตันตสมันติเตยโมทิสวัตเตสันติงสัจจิวัน
จาปยชีวิตังโสโมจเตมหาทุกขาปปติสุขติงสัตตาเทวันทานเนนักเรวานิจโมปายตัสสันติยาปาลกาเทวราชาโนเตจสิริวิวันตนาปัตถปยาปาทิสัญญาตาอุปาตาจันตลิกาจาอินทาติจานิตุมปาตาปาปะกรรมสมุทิตาตาภูมิปาตาวินาสันติเตชะสุปาตาสันติยานติทุกขปัฏฐานจเนทุกขพยาปัฏฐานจเนพยาโสกปัฏฐานจเนโสกโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธิยาทานังทัตถันตุสัพพายสิรังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหนตุการจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตอานุภาพของอุปปาตสันติผู้ใดสวดหรือฟังอุปปาตสันติอันกล่าวแล้วด้วยประการฉนี้บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงจักเจริญด้วยคุณ5ประการคืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณความวิบัติย่อมไม่มาแผ่วพานย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกลายย่อมชนะข้าศึกทั้งมวลโรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียนย่อมเจริญด้วยทรัพย์สินคารภัยจากมนุษย์อมนุษย์และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปาทสันติผู้ที่สวดอุปาทสันติแล้วอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีจะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อทวยเทพเทวดาทั้งหลายท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลายจักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคลด้วยกฤตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปปาตสันติเหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติมีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้นเหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้าเหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคาจันทรุปราคาเหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรมเหตุร้ายทั้งปวงจักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปปาตสันติ
วิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้เป็นประจำทุกวันและสามารถรับฟังรายการธรรมะอื่นๆจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่รวมกันอยู่ในแอปพลิเคชันนี้48สถานีได้อย่างอิสระสิ่งที่ท่านยังไม่เคยได้ฟังท่านก็จะได้รับฟังสิ่งใดที่เคยฟังมาแล้วได้ฟังซ้ำก็จะทำให้เราได้เข้าใจในสิ่งนั้นๆมากยิ่งขึ้นเรียกว่ามีแต่ประโยชน์โดยส่วนเดียวคือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยขอเชิญทุกท่านแนะนำให้ญาติธรรมของเราได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้ติดตามรับฟังรายการดีๆมากมายตลอด24ชั่วโมงด้วยกันใครที่บอกเพื่อนๆให้ดาวน์โหลดได้ผู้นั้นได้บุญเหมือนกับช่วยกันให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงทำไมจึงชนะการให้ทั้งปวงการให้ธรรมะเป็นการให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็หมายความว่าเมื่อคนเราได้เข้าใจธรรมะแล้วนั่นแหละจึงชื่อว่าผู้นั้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะธรรมะคือธรรมชาติที่มีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วแต่เพราะเราไม่เคยได้สดับไม่เคยได้ฟังเราจึงไม่รู้จักเมื่อเราไม่รู้จักเราก็นำสิ่งนั้นมาใช้ประโยชน์ไม่ได้เราก็โทษนั่นโทษนี่โทษนู่นโทษคนโน้นโทษคนนี้แต่เราไม่เคยดูตัวของเราเองเลยทำไมท่านจึงให้เราดูตัวเองเพราะเมื่อเราย้อนกลับเข้ามาพิจารณาเพ่งพิษสิ่งที่อยู่ในตัวของเราเองให้เห็นแจ้งรู้จริงแล้วนั่นแหละชื่อว่าเราได้ประโยชน์อย่างสูงสุดเพราะสิ่งเหล่านี้เราจะไปหาที่ตัวคนอื่นนั้นหรือไปเพ่งดูคนอื่นนั้นไม่ได้หาไม่เจอนอกจากเพ่งดูตัวของเราเองเท่านั้นเพราะฉะนั้นการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงก็คือการศึกษาเรียนรู้ดูตัวตนของเราให้เห็นแจ้งรู้จริงแล้วเราก็สามารถที่จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราปรารถนาได้ทุกอย่างโยมอันนี้อย่าเพิ่งเชื่อแต่จงทำให้ปรากฏเกิดขึ้นเสียก่อนถ้ายังไม่ปรากฏเกิดขึ้นความรู้สึกดังกล่าวก็จะไม่เกิดขึ้นเหมือนกันแต่เมื่อไรที่เราได้เพ่งพิจารณาข้อธรรมอย่างชัดแจ้งรู้แจ้งเห็นจริงแล้วคำตอบทุกอย่างจะมาปรากฏโดยที่เราไม่ต้องไปร้องขอไม่ต้องไปซักถามใครอีกมันปรากฏอยู่ที่ในใจของเรานี่ชัดแจ้งเลยโยมนี่คือเรื่องจริงนะแต่เราต้องเดินมาให้ถูกต้องให้ถูกทางเดินตามสติปัฏฐาน4อย่างเคร่งครัดเข้มงวดอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นการฟังธรรมการให้ธรรมะเป็นทานจึงชนะการให้ทั้งปวงดังนี้แหละท่านผู้ฟังนะแล้วเราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เพียงว่าเราได้เริ่มต้นนับหนึ่งให้ได้นับหนึ่งนั้นก็คือเริ่มจากการฟังครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านเห็นอานิสงส์แห่งการฟังท่านจึงจัดตั้งสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาขึ้นทั่วราชอาณาจักร
ก็หวังจะให้พวกเราได้ฟังธรรมกันนี่แหละรายการคดีโลกคดีธรรมก็มาประกาศให้พวกเราได้รับทราบกันว่าบัดนี้เราไม่ต้องไปซื้อเครื่องรับส่งวิทยุเครื่องเทอะๆใหญ่ๆอีกต่อไปแล้วโยมเพราะระบบออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือมันเข้ามาแทนที่ทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วมันสะดวกทุกอย่างเลยเราใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวฟังได้ถึง48สถานีวิทยุโยมคิดดูมันดีกว่าเครื่องรับส่งที่ฟังได้เพียงไม่กี่สถานีไหมล่ะโยมและสถานีแต่ละสถานีในสถานีวิทยุน่ะโยมไปฟังดูเถอะขายยาขายของขายน้ำผลไม้ขายนู่นขายนี่โฆษณาชวนเชื่อเต็มไปหมดเลยโยมว่าจริงไหมจะมีสถานีวิทยุธรรมะของพระสงฆ์สอดแทรกเข้ามาแล้วฟังชัดๆอยู่ในเครื่องรับส่งของโยมเนี่ยมันหายากเหลือเกินแต่ตอนนี้มีแอปพลิเคชันไว้บริการแล้วโยมไม่ดาวน์โหลดไปไว้ในโทรศัพท์กันเองช่วยไม่ได้แนะนำแล้วบอกแล้วถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้แต่ถ้าเราทำหมายความว่าเราเข้าไปดาวน์โหลดเข้ามาไว้ในโทรศัพท์เราก็จะได้เยอะแยะมากมายเลยนะอันนี้ขอฝากไว้เป็นเบื้องต้นเรื่องแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยที่ตั้งชื่อแอปว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยก็เนื่องด้วยว่าแอปพลิเคชันนี้ได้รวบรวมสถานีวิทยุทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยมาไว้ในที่เดียวกันแล้วส่วนหนึ่งอันนี้ต้องขอบอกนะว่าส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ48สถานีเนี่ยเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นจริงๆมีอยู่ประมาณ100 กว่าสถานีแต่ครูบาอาจารย์อีกจำนวนหลายรูปที่เป็นเจ้าของสถานีวิทยุท่านยังไม่ทราบว่ามีแอปพลิเคชันนี้ไว้รองรับสถานีวิทยุของท่านแต่ท่านไม่ทราบอันเนี้ยถ้าหากญาติโยมท่านใดไปบอกท่านนะโยมจะได้บุญมากกว่าใครๆเลยนะโยมเท่ากับว่าโยมบอกสถานีวิทยุให้ดาวน์โหลดแอปหรือให้ลงมาในแอปเนี่ยโยมแล้วคนอีกจำนวนมหาศาลได้ฟังโอ้ยโยมได้บุญเยอะกว่าบอกดาวน์โหลดแอปธรรมดาด้วยบอกให้ผู้อำนวยการสถานีวิทยุนำสถานีวิทยุท่านมาเข้าในแอปเนี่ยโยมได้บุญเยอะมากๆเลยโยมนะถ้าใครมีครูบาอาจารย์สนใจที่จะเข้ามาร่วมอยู่ในพื้นที่เพื่อที่จะเผยแผ่หลักธรรมคำสอนกิจกรรมของทางสถานีวิทยุของท่านเนี่ยให้โยมแจ้งบอกกับท่านแล้วก็ให้ท่านติดต่อไปโดยตรงที่วัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยให้ท่านโทรติดต่อไปที่เจ้าวาดพระครูจริยสารธรรมได้เลยนะโยมนะท่านจะเป็นผู้ดำเนินการจัดการให้มีเงื่อนไขมีอะไรต่างๆระเบียบวินัยยังไงเดี๋ยวท่านจะแจ้งบอกให้รับทราบด้วยกันอาตมาภาพเพียงแค่กระจายข่าวบอกให้ญาติโยมไปบอกกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราอีกรอบหนึ่งเผื่อท่านจะไม่ได้รับฟังรายการนี้ท่านเลยไม่ทราบโยมก็นำข่าวนี้แหละไปแจ้งบอกกับท่านว่าบัดนี้มีพื้นที่ทางโลกโซเชียลเป็นแอปพลิเคชันเขาเปิดโอกาสให้สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่นต่างๆเนี่ยมาใช้บริการได้นำเสียงที่ออกอากาศเนี่ยมาออกผ่านแอปพลิเคชันนี้ไปสู่ผู้ฟังอีกจำนวนเรือนหมื่นเรือนแสนเรือนล้านได้เลยบอกท่านนะโยมนะได้บุญกันร่วมกันนะเอาละท่านสาธุชนก็มาเริ่มที่ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวแรกกันก่อน
วันมหาสงกรานต์ปีนี้เช่นเคยวัดหลายๆวัดในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจัดงานวันสงกรานต์โดยเฉพาะวัดที่อาตมภาพจะแนะนำประชาสัมพันธ์ญาติโยมให้ได้รับทราบว่ามีงานสงกรานต์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนั่นก็คืองานมหาสงกรานต์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์แขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานครหรือเรียกสั้นๆว่าวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์นั่นเองการจัดงานเริ่มตั้งแต่วันที่11เมษายนแล้วไปสิ้นสุดวันสุดท้าย15เมษายนที่ท้องสนามหลวงอยู่ติดกับวัดมหาธาตุเลยโยมมีงานใหญ่มหึมาแน่นอนกระหึ่มตลอดทั้งวันทั้งคืนแน่นอนโยมมาเที่ยวแล้วก็แวะมาทำบุญที่วัดมหาธาตุได้เลยทำบุญอะไรพระคุณเจ้าวันสงกรานต์คือจะขอแจ้งบอกกับท่านสาธุชนไว้อย่างนี้ว่าที่วัดมหาธาตุแห่งนี้เนี่ยได้จัดอาสน์สงฆ์ให้พระสงฆ์ท่านนั่งแล้วให้ญาติโยมเนี่ยนำรูปภาพผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือกระดูกอัฐิของญาติผู้ใหญ่พ่อแม่บิดามารดาใครก็แล้วแต่ผู้วายชนเนี่ยมาประกอบพิธีให้พระท่านสวดมาติกาบังสุกุลทำบุญอุทิศให้ท่านเหล่านั้นถือว่าเป็นการทำที่ประหยัดได้ผลเป็นที่หนึ่งเลยโยมอันนี้เรื่องจริงนะโยมนะไม่ได้โกหกที่หลายๆวัดก็นำเอาแบบอย่างของวัดมหาธาตุเนี่ยไปใช้กันเยอะแต่ต้นฉบับเนี่ยอยู่ที่วัดมหาธาตุนะโยมนะใครจะทำบุญอุทิศอย่างประหยัดสุดๆและผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้บุญสุดๆนะโยมมาที่วัดมหาธาตุระหว่างวันที่11ถึง15เมษายนจัดงานตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่15วันเลยโยมแล้ววันสุดท้ายวันที่15จะมีพิธีสงน้ำพระด้วยใครสนใจจะนำอัฐินำกระดูกผู้ที่ล่วงลับแขกผู้ใหญ่ที่เราเคารพเพื่อมาประกอบพิธีบังสุกุลอุทิศบุญกุศลให้ท่านนะโยมนะให้จดเบอร์โทรศัพท์เพื่อสอบถามรายละเอียดได้เลยหมายเลขโทรศัพท์งานมหาสงกรานต์วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์นะโยมนะมาร่วมบุญกันนะฮะการทำบุญครั้งนี้ทางวัดมหาธาตุท่านได้เขียนข้อมูลประชาสัมพันธ์ไว้ว่าให้บริจาคปัจจัยแทนการขนทรายเข้ามาวัดเพื่อนำปัจจัยเนี้ยมาบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามโยมบริจาคปัจจัยดีที่สุดง่ายที่สุดเร็วที่สุดสะดวกที่สุดไม่มีอะไรจะสะดวกเท่านี้แล้วโยมขอให้เจตนาเป็นกุศลเป็นบุญกันนะโยมนะส่วนใครมีเจตนาที่เป็นบาปเที่ยวไปพูดบอกว่าถวายปัจจัยพระเป็นบาปพระรับเงินแล้วเป็นมหาโจรคนพวกนั้นแหละเป็นคนบาปโยมเห็นคนอื่นก็ทำบุญทำทานแล้วอิจฉาริษยาก็เลยอยากจะให้เลิกไม่ให้ทำกับพระโยมไปเชื่อคนพวกนี้ก็ตลกมากเลยนะโยมนะรู้สึกว่าชีวิตนี้ตลกเหลือเกินที่ไปเชื่อคนพวกนี้ง่ายๆนะถ้าใครเชื่อก็เชื่อไปแต่ก็อย่ามาทำลายวัฒนธรรมจารีตประเพณีอันดีงามของชนเผ่าไทยของเราก็แล้วกัน
นะก็ฝากไว้พวกเราให้ช่วยกันโยมงานต่อไปคืองานในเดือนพฤษภาคมอยู่ที่จังหวัดเลยกับจังหวัดตราดงานนี้ก็คืองานปฏิบัติธรรมสัญจรจังหวัดเลยจังหวัดตราดระหว่างวันที่2ถึง4พฤษภาคม2ถึง4พฤษภาคมนะโยมใครที่จะเดินทางไปร่วมงานปฏิบัติธรรมสัญจรที่จังหวัดตราดในปีนี้ทางวัดศรีอุดมวงศ์ประกาศเชิญชวนญาติโยมให้จองที่นั่งกันได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะโยมนะใครจะเดินทางร่วมไปงานครั้งนี้ให้โทรศัพท์ติดต่อสอบถามไปที่วัดศรีอุดมวงศ์ได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัตรจัดงานปฏิบัติธรรมสัญจรจังหวัดเลยจังหวัดตราด2-4 พฤษภาคมศกนี้ในคืนวันที่3พฤษภาคมมีการแสดงธรรมสอดแจ้งนะโยมนะใครจะไปก็ติดต่อจองที่นั่งกันได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่วัดศรีอุดมวงศ์ต่อจากเดือนพฤษภาคมก็เป็นเดือนมิถุนายนที่วัดศรีอุดมวงศ์จัดงานปริวาสกรรมตั้งแต่วันที่25มิถุนายนถึงวันที่4กรกฎาคมศกนี้วันที่24ลงทะเบียนวันที่25ขอปริวาสวันที่28ขอมานัสวันที่4กรกฎาคมขออัปพานเป็นอันเสร็จกิจกรรมใครจะร่วมถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลน้ำปานะตอนเย็นติดต่อขอร่วมบริจาคได้ที่พระครูดมวรานุวัตรหมายเลขโทรศัพท์089804968อนุโมทนาบุญทุกท่านมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนพุทธบริษัทที่อยู่ในส่วนกลางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลไปร่วมกิจกรรมกันนั่นก็คืองานมอบรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมประจำปีพระพุทธศักราช 2568 ณ อาคารหอประชุมมวก48 พรรษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งจะจัดให้มีขึ้นในวันพุธที่14พฤษภาคมพระพุทธศักราช 2568 เริ่มงานตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้เวลา 7 นาฬิกาถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณพระสงฆ์คณะกรรมการแขกผู้มีเกียรติที่รับเชิญผู้เข้ารับรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมผู้เข้ารับของที่ระลึกและบุคคลที่ทางองค์กรได้เชิญร่วมลงทะเบียนรับบัตรโบเข้าสู่ที่ได้กำหนดไว้เวลา 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาพระราชยานวัชระชิโนภาส
หรือพระอาจารย์ต้นบรรยายพิเศษเรื่องธรรมนาวาวังเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาพระพรหมวชิราธิบดีอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยประธานสงฆ์เดินทางถึงอาคารหอประชุมมวก48 พรรษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพลเอกธงชัยเกื้อสกุลนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนักเรียนในโครงการส่งเสริมคุณธรรมศีลธรรมนำการศึกษานำสวดมนต์บทนมัสการพระรัตนตรัยพระพรหมบัณฑิตศาสตราจารย์ด็อกเตอร์กรรมการมหาเถรสมาคมอุปนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยประธานสภาสากลวันวิสาขบูชาโลกบรรยายพิเศษเรื่องความสำคัญของพระเจ้าอโศกมหาราชกับพระพุทธศาสนาและสถานการณ์พระพุทธศาสนาในปัจจุบันจากนั้นพลเอกธงชัยเกื้อสกุลนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยดร.เสริมวุฒิสุวรรณโรจน์ประธานจัดงานถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระพรหมวชิราธิบดีและพระพรหมบัณฑิตเวลา 11:30 นาทีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ผู้ร่วมงานรับประทานอาหารกลางวันเสร็จพิธีในภาคเช้าในภาคบ่ายเวลา 12:30 นาทีถึง 13:30 นาทีพระสงฆ์คณะกรรมการผู้มีเกียรติรับเชิญผู้รับรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมผู้รับของที่ระลึกลงทะเบียนรับบัตรโบเข้านั่งประจำที่หมายถึงผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็จะมาลงทะเบียนในช่วงบ่ายนะฮะเวลา 13:30 นาทีพลเอกธงชัยเกื้อสกุลนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยกล่าวต้อนรับผู้มาร่วมงานและความเป็นมาของการจัดงานจากนั้นซักซ้อมพิธีรับรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมการเข้ารับของที่ระลึกพลเอกธงชัยเกื้อสกุลนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการถวายสักการะพระเถระผู้ใหญ่เวลา 14 นาฬิกาพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเดินทางโดยรถยนต์ถึงยังอาคารหอประชุมมวก48 พรรษาพลเอกธงชัยเกื้อสกุลนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยดร.สิริทัศน์โรจนพฤกษ์ประธานกรรมการอำนวยการอุปนายกสมาคมดร.เสริมวุฒิสุวรรณโรจน์ประธานกรรมการจัดงานอุปนายกสมาคมพลตรีสุรศักดิ์สุขะรองประธานกรรมการจัดงานอุปนายกสมาคมดร.ปัทมาวันศักดิ์พิรมรองประธานกรรมการจัดงานอุปนายกสมาคมและคณะกรรมการจัดงานรอรับองคมนตรีเข้าสู่ภายในอาคารหอประชุมมวก48 พรรษาและเข้าพักรอณห้องรับรองเวลา 14:30 นาทีพลเอกธงชัยเกื้อสกุลนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยเรียนเชิญองคมนตรีเข้าห้องประชุมมวก48 พรรษาองคมนตรี
จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธโสธรองคมนตรีเข้าห้องประชุมมวก48พรรษาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบจากนั้นกลับมานั่งที่เก้าอี้ที่จัดเตรียมไว้นักเรียนในโครงการส่งเสริมคุณธรรมศีลธรรมนำการศึกษาอาราธนาศีลรับศีลพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์องคมนตรีประเคนจตุปัจจัยทายธรรมแด่พระสงฆ์จากนั้นกรวดน้ำรับพรพิธีกรเรียนเชิญดร.เสริมบุตรสุวรรณโรธประธานกรรมการจัดงานกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานพลตรีสุรศักดิ์สุขะอุปนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยอ่านรายชื่อผู้มอบเงินสมทบทุนมูลนิธิพระดาบสจำนวน4 รายบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ด้านศาสนาสังคมและประเทศชาติเข้ารับรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมจำนวน150 รูปคนดร.พานุรัตน์บุญส่งอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอ่านรายชื่อผู้สนับสนุนการจัดงานเข้ารับของที่ระลึกจำนวน100 รายองคมนตรีกราบพระรัตนตรัยลาพระสงฆ์รับของที่ระลึกจากสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยารามสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามพระพรหมวชิราธิบดีนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจากนั้นท่านองคมนตรีออกจากอาคารหอประชุมมวก48พรรษาเดินทางกลับเป็นอันเสร็จพิธีและนี่ก็คือกำหนดการงานมอบรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมของสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยโดยมีท่านพลเอกธงชัยเกื้อสกุลเป็นนายกสมาคมงานนี้ได้มีการจัดประชุมกันไปหลายครั้งแล้วก็ครั้งล่าสุดเมื่อวันอังคารที่8 เมษายนที่ผ่านมาก็มีการประชุมปรึกษาหารือวางบุคคลในการรับผิดชอบงานในส่วนต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาตมาภาพก็ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยในฐานะเป็นผู้ช่วยเลขานุการคณะกรรมการจัดงานรูปหนึ่งแล้วก็ได้ถูกวางตัวไว้เป็นพิธีกรสัมภาษณ์บุคคลผู้มีชื่อเสียงในแวดวงของพระสงฆ์แล้วก็แวดวงของนักแสดงต่างๆที่มาเข้ารับรางวัลในครั้งนี้ด้วยถือว่าในที่ประชุมของสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะท่านประธานในที่ประชุมคือนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยพลเอกธงชัยเกื้อสกุลได้เอ่ยในที่ประชุมเลยว่าต้องให้ท่านพระครูปลัดนรงฤทธิ์และพระครูวินัยธรวิโรธศิริสาโรเป็นผู้สัมภาษณ์บุคคลสำคัญในงานนี้ด้วยก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณท่านนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยที่ท่านไว้วางใจและได้มอบหมายหน้าที่นี้ให้แก่อาตมาภาพญาติโยมก็อนุโมทนาแสดงความยินดีร่วมกันนะโยมนะในฐานะที่อาตมาภาพเองเป็นพิธีกรในรายการสถานีโทรทัศน์มาหลายปีประสบการณ์ที่ทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงทางพระพุทธศาสนาของเราได้เห็นความสามารถแล้วก็ไว้วางใจในการทำงานก็เลยมอบหมายหน้าที่นี้ให้นะโยมนะ
ในรายการคดีโลกคดีธรรมนี้ญาติโยมสาธุชนพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่ติดตามรับฟังรายการนี้มาโดยตลอดก็คงพอที่จะเข้าใจถึงหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายตรงนี้ที่ทางสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาประเทศไทยได้มอบให้นะครับเพราะประสบการณ์และความสามารถที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ท่านได้ติดตามได้ดูได้เห็นมาโดยตลอดท่านก็เลยวางตัวไว้ในเบื้องต้นแต่ไม่แน่นะครับพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีบุคคลที่มีความสามารถสูงกว่ามีประสบการณ์มากกว่าก็อาจจะมาเข้าแทนที่ก็ได้อันนี้เป็นเรื่องที่ยังไม่แน่นอนนะฮะเป็นเพียงแค่ในที่ประชุมได้เสนอเท่านั้นเองแต่ถึงวันจริงๆแล้วก็อาจจะเปลี่ยนตัวบุคคลในการทำหน้าที่ก็ได้นะโยมนะตามความเหมาะสมอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันไว้ด้วยแต่ที่แน่ๆก็คือว่าในวันที่14พฤษภาคมคือวันจัดงานมอบรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมดังกล่าวเนี่ยจะมีการบรรยายพิเศษโดยท่านเจ้าคุณพระราชยานวัชระชิโนภาสหรือพระอาจารย์ต้นเจ้าของธรรมนาวาวังท่านจะบรรยายในช่วงเวลาประมาณ 8:30 นาทีจนถึงเวลา 10 นาฬิกาเลยถือว่าเป็นความเมตตาของท่านเจ้าคุณต้นที่ได้มาให้ความรู้เรื่องธรรมนาวาวังในงานมอบรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากสาธุชนโดยทั่วไปที่ต้องการจะเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อร่วมรับฟังนะโยมสามารถที่จะเข้าร่วมรับฟังได้นะอาตมาภาพได้รับฟังข้อมูลในที่ประชุมมาเรียบร้อยแล้วและถ้าหากท่านใดสนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมงานมอบรางวัลเสาอโศกทองคำผู้นำศีลธรรมดังกล่าวที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวังน้อยพระนครศรีอยุธยาในวันที่14พฤษภาคมนี้ก็ให้โทรศัพท์เพื่อแจ้งกับเจ้าหน้าที่เป็นการลงทะเบียนไว้ก่อนนะโยมนะมีเบอร์โทรศัพท์ดังนี้02 954 6996 02 058 3799และ089 899 9606เบอร์โทรศัพท์มือถือนะ08999606โทรศัพท์เข้าไปที่คุณโยมสุภัตราสะอาดศรีสำนักงานสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยเพื่อจับจองสำรองที่นั่งในวันงานกันได้ก่อนเลยนะโยมนะอาตมาภาพนำมาประกาศประชาสัมพันธ์เป็นวันแรกเกี่ยวกับงานดังกล่าวนี้ยังมีเวลาเหลืออยู่อีกประมาณ1 เดือนก่อนที่งานนี้จะเริ่มขึ้นนะใครที่จะเข้าร่วมงานก็ติดต่อเข้าไปที่สมาคมได้เลยวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมก็จะได้นำบทความในหนังสือ100 ปีชาตการของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพิมลธรรมชอบอนุจารีมหาเถรราชบัณฑิตที่ท่านได้จารึกบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางไปในต่างประเทศครั้งแรกโดยเฉพาะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาไปที่กรุงวอชิงตันดีซีไปที่นิวยอร์กไปที่ลอสแอนเจลิสโดยเฉพาะที่ลอสแอนเจลิสนี้ได้มีดำริในการสร้างวัดไทยขึ้นเป็นครั้งแรกและเราก็ได้ฟังมาถึงตรงที่เหตุผล2 ข้อที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ตัดสินใจนะว่าจะต้องสร้างวัดไทยขึ้นโดย
มีความที่จะขอย้อนอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังดังนี้เมื่อความพอใจทั่วกันแล้วก็กลับมาที่บ้านคุณเกียรติหารือกันถึงงานที่จะดำเนินให้เข้าเรื่องสืบไปโดยทำความตกลงกันดังนี้ 1. คุณภูลศักดิ์จะยินดีสำรองทุนให้วัดก่อนโดยจะตกลงซื้อผ่อนเป็นระยะยาวด้วยที่แปลงนี้เป็นของธนาคารที่ผู้จำนองปล่อยขาดไว้เมื่อเป็นวัดแล้ววัดจะบอกบุญชำระให้คุณภูลศักดิ์จนเต็มจำนวนที่คุณภูลศักดิ์รองจ่ายไปตามกำลังและเวลาโดยไม่ต้องเดือดร้อน 2. เพื่อความแน่นอนในงานมหากุศลนี้ข้าพเจ้าจะต้องส่งพระมหาธีรพันธ์มาอยู่ในพรรษานี้ซึ่งยังมีเวลาเหลืออีก10 วันเท่านั้นก็จะเข้าพรรษาจะไปหาพระสงฆ์องค์ใดอื่นมาไม่ทันเวลาทั้งองค์อื่นก็ไม่มีใครรู้จักดังนั้นด้วยเวลากระทันหันกรรมการทั้งหมดจึงหันหน้าเข้าหาพระมหาธีรพันธ์ขอความตกลงใจเมื่อพระมหาธีรพันธ์ฟังถ้อยคำปราศัยของคณะกรรมการตลอดจนเห็นทีท่าเป็นการทำจริงไม่หล่อแหละแน่แก่ใจเช่นนั้นก็รับปากว่าถึงข้าพเจ้าถูกส่งมาก็จะสนองความตั้งใจของคณะกรรมการสัก1 พรรษาเป็นการชิมลางดูก่อนเมื่อเป็นดังกล่าวทุกคนก็พอใจเห็นความสำเร็จแค่เอื้อมด้วยที่ดินมีอยู่แล้วยังแต่จะตกแต่งให้เป็นสถานที่ควรแก่การอาศัยของพระอยู่สืบไปเท่านั้นและทุกคนยังให้คำรับรองว่าภายใน5-6 วันข้างหน้าหลังจากข้าพเจ้ากลับถึงกรุงเทพแล้วจะพยายามส่งข่าวแน่นอนมายืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วทุกคนก็ลาไปด้วยใบหน้าเบิกบานด้วยความหวังในความสำเร็จของงานสร้างวัดไทยในสหรัฐอเมริกาพร้อมกับจะเตรียมตัวไปส่งข้าพเจ้าที่สนามบินด้วยเป็นเวลาจากลอสแองเจลิสของข้าพเจ้าในคืนนี้อันความตั้งใจทำจริงของคณะบุคคลผู้มีความจริงใจย่อมมีอานุภาพเนรมิตสิ่งปรารถนาไว้ให้สำเร็จได้โดยไม่ยากนานเลยดูเรื่องงานสร้างวัดของเราเถิดใช้เวลาเริ่มหารือกันเพียง2 ชั่วโมงแท้ๆและแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นได้เหมือนปาฏิหาริย์ดูเถอะจะว่าไม่เหมือนปาฏิหาริย์อย่างไรชั่วเวลาที่เล่าให้ฟังแท้ๆแล้วก็จากกันไปไกลแสนไกลอย่างสุดล่าฟ้าเขียวทีเดียวดังนั้นเวลาของชีวิตที่ใช้ทำงาน2 ชั่วโมงนี้จึงเป็นเวลาที่มีค่ายิ่งอย่างหาค่าประมาณไม่ได้อันจักเป็นผลจารึกอยู่ในความทรงจำของดวงใจตลอดชีวิตน่าภูมิใจจริงๆดีใจหายเหนื่อยเห็นค่าของการจ่ายด้วยได้กองบุญกองกุศลอันมหาศาลเป็นกำไรในชีวิตอย่างเหลือหลายการเตรียมตัวเดินทางกลับนายประจักษ์ผู้ติดตามเอาเป็นธุระดีแท้เรื่องที่จะต้องวุ่นในการนี้ของข้าพเจ้าจึงไม่มีและก็ช่างไม่อยากจะหาอะไรมาเพิ่มให้เป็นภาระในการหอบหิ้วอีกด้วยจึงเป็นความสบายทั้งตัวเองทั้งผู้ติดตามผู้ตั้งใจจะช่วยอยู่ครั้นได้เวลาคณะเราก็อำลาคุณอรวรรณแม่ศรีเรือนลาทุกคนที่อยู่ในบ้านประจักษ์ขนของขึ้นรถของคุณเกียรติซึ่งจอดอยู่หน้าเรือนเมื่อเรียบร้อยแล้ว
ก็เคลื่อนรถเดินทางไปสนามบินเวลา 21:15 นาทีถึงสนามบินลงจากรถก็พบคุณภูลศักดิ์คุณนิคมคุณองค์อาจยังใครต่อใครอีกหลายท่านมาคอยส่งอยู่ได้ทักทายปราศัยขอบคุณอยู่ทั่วๆไปคุณเกียรติได้เอาตั๋วเครื่องบินของเราไปเจรจาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้รับผลอะไรเขาบอกว่าไม่ควรแวะญี่ปุ่นด้วยตั๋วมิได้ระบุไว้ทั้งหนังสือเดินทางก็มิได้มีวีซ่าเราคงยืนกรานจะลงให้ได้ด้วยทางการทูตได้ติดต่อไว้แล้วเขาจึงยอมให้ลงแต่ไม่รับผิดชอบในเรื่องอะไรอันจะเกิดขึ้นแก่เราทั้งสิ้นเมื่อเราโอเคกับเขาและเขาโอเคกับเราเรื่องก็สิ้นเคราะห์ไปต่อมานายอุดมศิษย์เก่ากับภรรยาก็มาถึงพร้อมกับคุณเหมทองยะโสธรรัตน์นายอุดมได้ฝากหนังสือกับดอลล่าถวายพระครูจินดาภิรมย์อาจารย์เก่าสำนักวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎ์จังหวัดฉะเชิงเทราเปรยว่าจัดหาสิ่งของไม่ทันโปรดระลึกด้วยว่าศิษย์ยังรำลึกถึงพระคุณอยู่ถัดมาท่านกงสุลเยเนรานแห่งนครลอสแองเจลิสพร้อมด้วยหม่อมก็เสด็จมาถึงด้วยจะเสด็จเกาะฮาวายก็เสด็จขึ้นเครื่องลำนี้ด้วยแล้วบุคคลตามส่งเสด็จก็มาเป็นทิวบังเอิญนักเรียนไทยก็กลับบ้านหลายคนโดยเครื่องบินลำนี้ดังนั้นจึงมีเพื่อนมากันอีกมากค่ำวันนี้ที่สนามบินดูคนไทยจะมากกว่าฝรั่งเหมือนสนามบินดอนเมืองฟังเสียงคนพูดภาษาไทยดังกลบเสียงฝรั่งแสงไฟถ่ายวุบวับแวมอยู่เสมอทำให้อารมณ์งามฝรั่งก็พลอยถ่ายรูปกับเขาด้วยถ่ายตามสบายเถิดเป็นสุขตามอารมณ์ที่กำลังมากด้วยอารมณ์ดีหากไปสวรรค์ไปนิพพานกันอย่างนี้คงชวนกันไปได้ง่ายเป็นแน่เวลา 23 นาฬิกาคณะเราก็อำลาญาติมิตรที่มาส่งลาลอสแองเจลิสขึ้นเครื่องบินแอร์สยามเดินทางไปตามทางนกเขาแมวในยามดึกเนื่องจากเราเดินทางระยะนี้ดึกมากดังนั้นเมื่อเครื่องบินจากสนามบินมาแล้วและเมื่อเรานั่งเรียบร้อยแล้วทั้งพวกเราและเขาดูเหมือนก็จะเริ่มเงียบเสียงหุบปากหลับตาไปตามๆกันดังนั้นนอกจากเสียงกระหึ่มของเครื่องยนต์ทำงานแล้วจึงไม่รู้จะมีสิ่งอื่นรบกวนทั้งเราก็ไม่ใส่ใจอีกด้วยเห็นเป็นธุระไม่ใช่ปล่อยเขาตามสบายด้วยเรากำลังจะสบายอยู่ด้วยดังนั้นกว่าจะรู้สึกตัวก็ต่อเมื่อเครื่องบินเตรียมจะลงสนามบินฮาวายเสียแล้วจากเสียงกระซิบปลุกกันบอกกันคนละคำ2 คำก็ทำให้ตื่นตาชำเลืองดูภาคพื้นดินก็เห็นแสงไฟฟ้าสว่างจ้าที่สนามบินฮาวายท่านผู้จะลงก็เตรียมตัวโดยเฉพาะผู้ที่เรารู้จักก็คือหม่อมเจ้ายุทิศเสถียรกงสุลเยเนรานกับหม่อมก็เตรียมเสด็จลงอีกเพียงครู่เดียวแอร์สยามก็ร่อนลงจอดที่สนามบินอย่างเรียบร้อยเครื่องบินใช้เวลาบินมาประมาณ4 ชั่วโมงดูเหมือนประเดี๋ยวเดียวเพราะเราหลับอย่างสนิทด้วยบอบช้ำตอนกลางวันทั้งวันเต็มแถมกลางคืนอีกครึ่งคืนจะไม่ให้หลับได้อย่างไรเอาเป็นอันว่าหลับสบายเครื่องบินก็บินเรียบร้อยและรวดเร็ว
ถึงฮาวายแห่งเกาะโฮโนลูลูสมประสงค์ของผู้จะลงทุกคนก็มาถึงตรงนี้ก็คงยุติไว้ก่อนท่านผู้ฟังเนื่องด้วยเวลาของเราก็หมดลงตรงนี้พอดีเลยเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เรามาติดตามเนื้อหาของเรื่องราวที่พระเดชพระคุณท่านเดินทางมาถึงเกาะฮาวายกันต่อนะว่าจะเกิดอะไรเรื่องอะไรขึ้นอย่างไรมีกิจกรรมอย่างไรต่อไปเนาะวันนี้เวลาของรายการหมดท่านผู้ฟังทิ้งท้ายรายการไว้นิดหนึ่งว่างานปฏิบัติธรรมสัญจรของวัดศรีอุดมวงศ์ที่จะพาคณะญาติธรรมไปร่วมกิจกรรมปฏิบัติธรรมสอดแจ้งกันที่จังหวัดตราดในระหว่างวันที่2ถึง4พฤษภาคมศกนี้นะโยมนะใครที่จะร่วมเดินทางจับจองสำรองที่นั่งได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะโยมติดต่อไปที่วัดศรีอุดมวงศ์ได้เลยหมายเลขโทรศัพท์สำหรับท่านใดที่จะสนับสนุนส่งเสริมรายการคดีโลกคดีธรรมที่ออกอากาศอยู่นี้ท่านสามารถร่วมบุญได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขบัญชี114214987หมายเลขโทรศัพท์เป็นเบอร์พร้อมเพย์ในคราวเดียวกันหมายเลขวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วต้องขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยาม
น้องที่เคารพทุกท่านครับสาระธรรมการเมืองครับปิกมาปะกับเจ้าพี่นายน้องเฮาแล้วนะครับอยู่จากกันที่นี่ด้วยเรื่องราวสาระที่มีอยู่ในธรรมเมืองนะครับวันนี้ก็ยังปิกมาจากกันกับเจ้าเมืองไหวเจ้าเมืองคลอนอยู่นะครับเนาะทำข่าวที่ตังประธานอินตมชัยชมพูของจังหวัดเชียงรายครับได้เรียบเรียงเอาไว้ผมเอาเนื้อหาสาระที่มีอยู่ในธรรมเนี่ยนะครับมาเล่ามามาจ้าให้กับเจ้าพี่นายน้องของเราได้ฟังกันนะครับเนาะฟังกันไปจัดหลายตอนละนะครับเนาะโอ้ก็เป็นอันแตะอันว่าเจ้าป่อพญาอันมาขอฮือเมียของตัวเก่าปิกนะครับเนาะโอ้ขอมาได้เลยแกขอลูกของตัวเก่าช่วยขอลูกนะครับเนาะโอ้แม่อย่านะครับเนาะพอได้ยินกำลูกเนี่ยนะครับใจมันถึงอ่อนไปปุ่นลูกนะครับเนาะโอ้จะปิกก็ปิกอะไรนะก็ตกลงปลงใจว่าจะปิกแล้วนะครับนอนย้อนว่าได้ยินกรรมของลูกมาขอนี่นะแต่มาคึดใจไปคึดใจมาแถมกรรมหนึ่งโหถ้าอีป้อไล่ทำไมจะหึ่งยันใดทำมาลูกเฮ้ยนะโอ้บ่เป็นหยังประเดี๋ยวนี้นะนะลูกก็เป็นเจ้าลูกนะถ้าอีป้อไล่ทำนี่จะบอกหมอกขึ้นสักกรรมให้นะโอ้จะบอกหมอกอย่างใดนะก็เป็นป้อเป็นลูกเฮาจะไปมันยกตับไปเนี่ยฮือป่อเฮาอีกอันมันก็บ่เหมาะบ่เปิงรวยนะโอ้บ่เอาแล้วลูกเขยอยู่ที่นี่แล้วนะนะอยู่ที่เนี้ยอันแม่บ่ไปละนะคำก่อนว่าจะไปนะครับเนาะตกมาลูนมาบ่เอาบ่ไปสักคำนะครับเนาะทีนี้อันพอแม่บ่ไปเนี่ยนะครับตัวของอันบ่อ้ายเมืองคอนก็เลยหูเนี่ยใดกับกะปีมาบอกคือป่อของตัวเก่าไก่ป่ออันเสียงที่แล้วไหนนะว่าเสียงที่ว่าแล้วอีแม่มันตึงบ่ไปเฮ้ยนะมันตึงจะอยู่กับข้าเจ้าที่เนี้ยนะก็พอลูกของตัวเก่ามาบอกคืออย่างอันแล้วเนี่ยนะครับเนาะเจ้าป่อปัญญาชินราชครับเลยบ่ฮู้เนี่ยใดละนะครับพอบ่ฮู้เนี่ยใดก็ได้นะครับแล้วก็เลยปิกบ้านปิกจองเฮกันนะครับเนาะเพราะว่าอยู่มาก็เมินนะลูกนะครับปิกบ้านปิกจองไปคนเดียวนะครับเนาะพอปิกไปแผ่วบ้านแผ่วจองของตัวเก่าแล้วเนี่ยนะครับโอ้นะครับเนาะอันคนทั้งหลายก็หู้ข่าวกันนะครับเนาะเจ้าป่อพญาปิกมาแล้วอย่างนะครับโอ้โหอันตัวของอันวรรณประภากันนะครับพอว่าเจ้าป่อพญาปิกมาแล้วอย่างนั้นนะหูเรื่องหูราวแล้วตัวเก่าก็ฟังไปหากะไปไหว้ลูกนะครับอันไหว้ถามเจ้าป่อพญาหรอมันเป็นจะได้เจ้าป่อพญาไปตีปุ้นไปปะเขาว่าไปปะใส่อันแม่กายนะอันแม่นะวรรณวดีนะครับเนาะก็คือปะใส่แม่มันนั่นนะไปปะใส่อีปี้ปุ้นกายนะมีเขาอันลูกมันก็มีเมืองคอนก็ปะเมียเปิ้นตัวกายนะก็ก็จะถามเนาะโอ้ข้าเจ้านี่นะตึงกึดเติงหากึดเติงหาแตะกึดเติงหาว่าได้นะก็อันจะเอาอย่างนะครับเนาะแล้วเป็นได้บ่เอามาตัวใหญ่นะก็เจ้าป่อพญาบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวลูกนะครับเนาะได้ยินกำเปิ้นถามนี่อันมาก็ว่าไปตามนั่นกะนะไปตามนั่นกะไปถามไปบอกไปตามนั่นไอ้นะแต่ก่อนที่ว่าอันเจ้าป่อพญาเปิ้นจะปิกมานี่นะครับเนาะอันเตือนแล้วเฮาเคยเล่ากันมาก็คือว่าอันไปปะใส่ตึงเมืองไหวเมืองคอนอยู่กลางตางแล้วเนี่ยนะครับเนาะก็อันจะฆ่ากันลูกนะครับเนาะฮู้เรื่องฮู้ราวกันแล้วไล่เอาตัวเมืองไหวปิกมาก่อนลูกนะครับล้านกับหมู่ทหารทั้งหลายแล้วตัวเก่าก็ไปปุ้นละนะครับเนาะทีนี้อันเมืองไหวนั่นนะพอมันปิกมาบ้านมาจองแล้วเนี่ยนะครับเนาะมันก็มาเล่าให้แม่มันฟังกันนะครับโอ้ยแม่อีป้อไปตัวตันกลางตางไหนนะอีป้อเนี่ยอย่างอันอย่างประเดี๋ยวนี้ปุ้นนะไปตัวปุ้นแล้วนะอันอย่ามาเจือคนง่ายแต่เจือคนง่ายว่าให้นะก็มันก็เล่าใส่นะครับเนาะตัวของอันวรรณประภาครับพอหูเรื่องหูราวนะว่าประเดี๋ยวเนี่ยนะอันนั่นก็บ่ตายอันนี้ก็บ่ตายโหแต่นะทีนี้อันพอเจ้าป่อปัญญาชินราชปิกมาแผ่วแล้วเนี่ยนะครับเนาะตัววรรณประภาก็ฟังเข้าไปหาแล้วก็ไปไปจานะเหมือนกับว่าอันเป็นตุกเป็นฮ้อนเกี่ยวกับอันเรื่องของอันเมืองคอนกับอันวรรณวดีนะเป็นห่วงเป็นหาคันหน้าใดนะก็เจ้าป่อพญาบ่ฮู้ก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังตึงหมดกะว่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นเนยนะพอเล่าเรื่องให้ฟังตึงหมดแล้วเนี่ยนะครับเนาะตัววรรณประภาครับมาคึดในใจของตัวเก่าแต่ไหนนะถ้าเปิ้นฮู้เรื่องฮู้ราวเดี๋ยวจะได้ดีนี่หายนะดีกับมันบ่ปิกมานะถ้ามันปิกมาแล้วก็ยุ่งนะทีนี้อัน
เจ้าป่อปัญญาชินราชครับพอมาอยู่ในบ้านในจองของตัวเก่าแล้วเนี่ยนะอันหูแล้วหลุนะครับว่าเมียยังบ่ตายเตื้อเมียยังมีหั่นอยู่แล้วก็ลูกก็มันใหญ่ป่านนั้นแล้วได้เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองโอ้โหนะครับเนาะมันcứเติงหาครับพอcứเติงหานักเข้ากินเข้าบ่ล้ำกินน้ำบ่ลงเป็นย่องเป็นพร้อมมาแล้วกันนะครับเนาะทีนี้อันก็เลยมาสั่งหมู่ทหารทั้งหลายกันนะฮะไปสู่เขาทั้งหลายไปเกียมตับไปนะจะได้ก็แล้วแต่เต้ยนะประเดี๋ยวนี้นะจะไปขอเอาวรรณวดีกับไปขอเอาตัวไอ้เมืองคอนปิกคืนบ้านคืนจองไหนนะโอ้อยู่ก็ตึงบ่ม่วนบ่งั้นเฮ้ยตึงมือตึงวันนี่นะนี่นะพออันอู้จากันเนี่ยอันแล้วเนี่ยนะครับน้องหมู่ทหารก็ไปเกียมตับทั้งหลายกันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกตับของตัวเก่าเนี่ยนะครับเนาะไปปุ้นโลดนะครับบ้านของเจ้าเมืองคอนปุ่นนะครับทีนี้อันพอไปเผียปุ้นแล้วเนี่ยนะครับเนาะโอ้ก็ไปขอแถมะนะครับเนาะขอจ้าปิกเตอร์ไหนนะเอาปิกอย่างเดียวเนี่ยนะครับเนาะก็ตึงบ่หือบ่จื้อนะครับเนาะตึงบ่ปิกอย่างเดียวก็เลยใจเอาหมู่ทหารทั้งหลายหมู่เสนาอำมาตย์ทั้งหลายนะกะไปสู่เขาทั้งหลายเอาขันเข้าตอกดอกไม้ไปขอเปิ้นไปนะถ้าสู่เขาไปขอมันจะดีเหลือค่าหน่อยก็หายนะก็อันหมู่อันอำมาตย์ทั้งหลายก็จะได้นะครับเนาะเจ้าเปิ้นใจรู้นะครับคือใครได้ตัวของวรรณวดีปิกแต้นะครับเนาะแต่ว่าเอาขันไปวางซองหน้าแล้วเนี่ยนะขอจะได้กันแล้วนะเปิ้นถึงบ่ไปเฮ้ยนะอันนี้คนสมัยแต่ก่อนนะครับเนาะถ้าไปขออันอย่างนี้ขอตู้เจ้ามาอยู่วัดกายนะกำขันเข้าตอกดอกไม้เห็นรู้นะครับเนาะไปขอถ้าเปิ้นฮับขันนี่โอ้ม่วนอกม่วนใจละนะครับเนาะอันนี้มันมีมาเจนสมัยเจนปุ้นแล้วเหมือนกันนะครับเนาะเอาไปขอแม่พญานะครับก็กำขันไปขอกันนะครับพอไปกำขันไปขออู้จ๋าแม่พญาอู้ไปอู้มาจะได้กันแล้วครับแม่พญาก็ตึงบ่หือบ่จื้อตึงบ่ไปติ๊กอะนะครับเนาะยังไงพอมไปติ๊กยังไงทำมานะฮะก็เลยอันคือตัวของบ่ไอเมืองคอนอู้แถมนะฮะอู้แถมเอาอู้กันไปอู้กันมานะครับเนาะทีนี้พอว่าไปว่ามาโอ้ยแม่เหยพอเตอร์อีน่ะประเดี๋ยวนี้พ่อก็เอาคนมาคนในบ้านในเมืองอันมัทุลาของเฮาน่ะเขาจึงแค่หันนี่แม่ปิกบ้านปิกจองนะปิกตะบ่แม่บ่อีน่ะโอ้ลูกเคยจะเฮ้ยแม่ปิกจะได้ไอ้น่ะเป็นอย่างลูกจะปิกไปตัวอีน่ะทีนี้พอได้ยินว่าลูกจะปิกไปตัวอีน่ะมันตึงตึกขันลูกนะครับเนาะพอลูกจะปิกตัวก็อันตกลงใจกะว่าอันจะปิกถ้าลูกจะไปตัวอีแม่ก็จะปิกอีน่ะแต่ว่าน่ะตอนที่เปิ้นไล่มานี่นะลูกเฮ้ยอันพ่อหมอเมื่อนั่นเนี่ยมันก็โดนไล่มาตัวอีแม่นะอยู่ในน้ำด้วยกันอยู่ในแปรด้วยกัน2 คนแล้วก็แปรมันแตกเอาก่อนไปคนตีคนทางไงน่ะถ้าว่าอันบ่ได้พ่อหมอเปิ้นปิกไปตัวอีน่ะโอ้ยแม่ก็ตึงจะตายอ่ะอีน่ะแม่ก็ตึงบ่ฮู้อ่ะว่ามันจะเป็นจะได้อ่ะว่าพ่อหมอเปิ้นจะตายกะบ่ตายกะอย่างจะได้บ่ฮู้อีน่ะอันถ้าพ่อหมอเปิ้นฮู้ข่าวเรื่องราวของพ่อหมอเปิ้นแล้วเอาพ่อหมอเปิ้นปิกไปตัวโอ้มันก็จะดีเนาะอีน่ะทีนี้อันตัวของบ่อ้ายกันนะครับเนาะโอ้อีแม่จะปิกแต่ว่าอีแม่ใครได้พ่อหมอเมื่อปิกไปตัวอ่ะก็เลยเอาลูกแก้วของตัวเก่าหน้ากันนะครับเนาะมาตั้งจิตอธิษฐานเอาลูกโอ้ประเดี๋ยวนี้พ่อหมอเมื่อไปอยู่ที่ไหนตั้งใดอย่างใดน่ะขอให้มาผากฏอยู่ในอันแก้วอันนี้ตะเนยน่ะตั้งจิตอธิษฐานเอาอย่างอันแล้วเนี่ยนะครับเนาะก่อนแยงไว้ในแก้วของตัวเก่ากันนะครับแยงไปแยงมาก็มาหั่นใส่ปูเท่าผมขาวมุยกลางยาวห้อยย้อยอยู่ตูบน้อยมุงขานอกปาลาเมืองใหญ่ที่จิมใกล้ดงดอนก็มันแยงพอไปพอมาอันนี้แม่นกันอีแม่อีน่ะก็เอาอันน่ะกันนะครับเปี้ยอีแม่หรอกอันตัวของวรรณวดีครับพอหั่นใส่อันแล้วก็โอ้แม่นแต่ละลูกเฮ้ยน่ะอันเนี้ยพ่อหมอเมื่อไหนน่ะก็อันพอหูอย่างอันแล้วเนี่ยนะครับเนาะตัวของเจ้าเมืองคอนครับก็เลยบอกคือทหารกะไปสู่เขาทั้งหลายเอามาโวยไปประเดี๋ยวนี้เนี่ยบ้านหลังนี้น่ะไปเอาพ่อหมอคนนี้กับบ่อ้ายคนนั้นน่ะมาอยู่โดยเข้ามาในหัวในวังเด้อน่ะก็อันทหารก็ฟังไปกันนะครับเนาะไปฮับเอาพ่อหมอโลนะครับกับบ่อ้ายคนที่ฮื้อพ่อหมออยู่ตัวนั้นนะครับเนาะ
เข้าในหัวในวังแหละนะครับพอเข้ามาในหัวในวังแล้วมาปะหน้าปะตากันแล้วเนี่ยนะครับเนาะเจ้าป่อพญาชินราชวันนวดีครับนะเข้าหันใส่ป่อหมอมาโอ้นะครับเนาะคนเฮาเคยอยู่เคยกินด้วยกันเคยใจการใจงานเปิ้นนะครับเนาะพอมาปะใส่กันเนี่ยอันแล้วเนี่ยนะครับเนาะปีติมันก็เกิดกันนะครับคือความปีติยินดีเกิดขึ้นน้ำตาญัวน้ำตาไหลลูนะครับเนาะส่วนว่าตัวของป่อหมอเมื่อนั้นยกมือไหว้สาถึงเจ้าป่อพญาแม่พญาโลอันข้านี่หูแล้วหูเรื่องหูราวแล้วว่าแม่พญามาอยู่ที่นี่นะได้อยู่กับเจ้าเมืองคอนโอ้ข้าเจ้าก็ม่วนอกม่วนใจละนะแต่ว่าจะฮือข้าเจ้ามาไหว้มาสานี่นะข้าเจ้าก็มาบ่ได้กลัวว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวก็อันกรรมที่เปิ้นว่าเอามาแต่ก่อนว่าเป็นจู้กันนั่นนะอีน่ะก็อันข้าเจ้าก็เลยบ่กล้าออกมาแต่หูแล้วว่าแม่พญากับเมืองคอนอยู่ที่นี่ข้าเจ้าก็ม่วนอกม่วนใจละปุ่นอันอยู่ตัวบ่อ้ายปุ่นในอันนอกเวียงปุ่นจนว่าเจ้าป่อพญาใจคนไปฮับเอามาเนี่ยนะข้าเจ้าก็เลยมาอันบอกเรื่องบอกราวอันอย่างตั้งหลายฮือตึงโมตึงมวลนี่เยอะหน่อยนะพอก่อนนี้นะครับเนาะหูกันมดกันเสี่ยงก็หรอพอหูกันมดกันเสี่ยงแล้วก็อยู่กันม่วนกันกันนะครับเนาะโอ้เนาะอันเจ้าป่อพญาชินราชครับบอกคือกับป่อหมอหรอกอันใดที่มันได้ลงลำแต่ไซบ่ตันได้พิจารณามีสองตามืดเศร้าบ่หูเก้าและปลายได้พิษปลายแต่โสดขอตั้นโพดวางต่ำอย่าโคดขำเมียดมั่นจุงละสันเอาแนวขอเป็นห้าวเกาะไต่เพื่อฮือได้เจยบานก็ขอฮือป่อหมอเปิ้นอันยกโตดยกตาฮือเนาะนะครับเนาะทีนี้ป่อหมอเปิ้นก็จะได้นะครับเนาะเจ้าพญาเปิ้นมาขอซ้ำนะครับเนาะจะไปเอาโตดเอาตาเสนอโอ้ป่อพญาเหยจะไปว่าอย่างอันเตออันเป็นมาเนี่ยคนเฮานะมันก็เป็นแต่บาปแต่กรรมหน่อยนะอันที่ข้าได้ปัดบ้านปัดเมืองมามันก็เป็นกรรมของข้าที่ได้ยะได้แปลงมาบ่ฮู้ว่ามันเป็นเมื่อใดจัดใดมาประเดี๋ยวนี้สุดเสี่ยงขาดกรรมเวรแล้วก็อันจะขอปิกไปตามกรรมของเจ้าป่อพญาโตดอันใดก็ตึงมีมันเป็นเรื่องของวัฏฏะที่มันเป็นอย่างอี้นะนะเจ้าป่อพญาพอได้นินกรรมนั้นแล้วม่วนอกม่วนใจแล้วนะครับเนาะเมียก็จะปิกประเดี๋ยวนี้อันป่อหมอก็จะปิกไปตัวกันโอ้นะครับสั่งหมู่ทหารทั้งหลายละกันนะครับเนาะไปสู่เขาทั้งหลายเกียมครัวประเดี๋ยวนี้เขาจะปิกกันแล้วนะอีน่ะก็สั่งคือเกียมครัวปิกกันแล้วนะครับประเดี๋ยวนี้นะจะปิกบ้านปิกจองละนะครับจะปิกไปแถวไหนก็เดี๋ยวเฮาย่างฟังเพลงกันสักเพลงก่อนดีกว่านะครับก็เดี๋ยวก็ปิกมาอู้จากันต่อครับฟังเพลงก่อนครับเชิญเลยครับวันเพ็ญเดือน12น้ำจึงนองเต็มตลิ่งเอามันหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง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 กันแล้วบัวคำบัวแก้วออกมารำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงเรายิ้มส่งให้ชื่นหัวใจบอกให้หูหน่อยแสดงเป็นใครพอถึงวันเพ็ญตรงเดือน12เจ้าไทยทั้งพองม่วนใจแต่เราบอกว่าคนหนุ่มบอกว่าคนเฒ่าตัดเอาเคล็ดเป้าแปลงถูกโกงประเพณีที่ไหนมีครั้งพี่น้องชาวบ้านช่วยกันแต่งกระทงมงตะตึงงงเขาจะแหกกระทงไปลอยน้ำแม่ใหญ่ดวนยาเลดวนไม่ดวนยาเลใจว่าเลไม่จะเอไปหาใจสอกหาสาวงามถามหาสาวจีมาเป็นเทพีกระทงจนได้หัวใจปาดไปตัดไม้ตอกบอกไว้จิตจะขึ้นมุกแต่หน้าพ่อมีดอกจำปีพ่อมีดอกจำปาเอามาตกแต่งดาสะบันงาเป็น
ตามทางผักที่จิกบอกไว้นาผู้จงผู้จาเข้าตอกดอกไม้ว่าได้มาดาวเลยยาวของหายเฮือหนีของดีเฮือไกลเป็นเคราะห์เป็นภัยเฮือได้หายสูญเจอน้องบัวแก้วบัวคำออกมาเป็นรำกับอ้ายวิทูลนายเจ้าแม่นุ่นเข้ามาร่วมทำบุญกระทงเดือนยี่มันเด่นเดือน12มาเจอน้องเป็นกระดิ่งเขาทั้งหลายชายหญิงสนุกกันยิ่งวันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วบัวทั้งบัวแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงเรายิ้มส่งให้ชื่นหัวใจบอกให้หูหน่อยแสดงแฟนใครดวงยาเลดวงไม่ดวงยาเลจิตใจว่างเลไม่รู้จะเลไปหาใครเสื้อแดงละเป็นของใครกันเสื้อแดงละเป็นของใครกันถ้าเป็นของฉันจะชวนลอยกระทงเสื้อลายเป็นของใครกันเสื้อลายเป็นของใครกันถ้าเป็นของฉันฉันรักตายเลยน้องพ่อละเป็นของใครกันน้องพ่อละเป็นของใครกันถ้าเป็นของฉันจะยุบตกน้ำลงไปเลยละไม่ยุบเจ้าเนี่ยละตายไม่ยุบเจ้าตกน้ำกูปันตายตายเสียงมันออกไปเสียงกูแพ้แพ้นี้กูต้องสังตาครับฟังเพลงกันไปแล้วปิกมาอู้จากันต่อครับสาระธรรมกำเมืองผมวิโรจน์อินทนนท์กำลังอู้จากับเจ้าปี่นายน้องของเฮาในช่วงเวลานี้กันอยู่นะครับ FM 104.50 คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นแม่ข่ายถ่ายทอดเสียงนี้ไปต่ำตั้งสถานีวิทยุเครือข่ายกัลยาณธรรมหลายๆสถานีด้วยกันขอบคุณสถานีวิทยุกู้สถานีครับที่ได้เอื้อเฟื้อให้รายการสาระธรรมกำเมืองออกอากาศให้กับเจ้าพี่นายน้องของเราได้ฟังกันนะครับนะครับเนาะเกี่ยมครัวเกี่ยมของอย่างกันนะลูกนะครับประเด็นนี้นะตึงจ้างตึงม้ากันนะครับเกี่ยมกันไว้ห้างกันไว้ตึงวดตึงเสี่ยงแล้วนะครับก็อันคือขึ้นขี่จ้างกันนะครับเอาตัวของวันนาวดีครับขึ้นขี่หลังจ้างแก้วลูกนะครับก็อันปากันปิกบ้านปิกจองกันนะครับโฮกันเศร้าๆแล้วนะครับประเด็นนี้นะปวดรู้นะครับเป็นอันดีอันม่วนกันแล้วนะครับเพราะอันอย่างนะครับเนาะคนตั้งหลายอันมาส่งกันตัวไปกันตัวนะครับเนาะตัวของบ้าไอ้ก็ปาเอาเมียของตัวเก่าไปตัวนะครับจะปิกบ้านปิกจองมัทุลาลูกนะครับเพราะว่าออกจากเกตุมณีเกตุวดีครับนะครับก็ปากันปิกกันนะครับเปิ้นว่าพดทรู้กาหมู่คนทั้งหลายที่มันไปนี่ยุบหยับๆนะครับเนาะ20 วันนะครับเนาะพดใส่มัทุลาปุ่นน่ะทีนี้พอไปพดใส่มัทุลาแล้วเนี่ยนะครับเนาะข่าวที่ว่าเจ้าป่อพัญญาได้ปิกมาแล้วเนอประเดี๋ยวนี้นะนะมันตึงหูเข้ามาเปี่ยวในหัวในวังก่อนนะลูกนะครับวันนปภาอยู่บ่ม่วนอกบ่ม่วนใจละนะครับตายถ้ามันปิกมานี่จะใดดีนี่หายนะเขามาหู้เรื่องหู้ราวอันอย่างตั้งหลายแล้วโอ้มันตึงบอกเอาเฮาอยู่แล้วนะนะแล้วก็เมืองไหวมันจะไปได้เป็นเจ้าเมืองจะได้อย่างอีพอว่าอย่างอันแล้วเนี่ยนะครับเนาะกึดใจของตัวเก่าอย่างอันแล้วก็เลยไปห้องหมู่ลูกน้องของตัวเก่ามากะอันลูกน้องของตัวเก่านะครับไปเสาะหาคนที่มันอันใจกล้าหน่อยหนึ่งนะแล้วก็อันเอามาแล้วเนี่ยนะครับคนหมู่นี้เป็นคนที่อันจบฉลาด10 ประคุณว่านะแต่ว่าใจนี่มันโอ้ทารุณหยาบจ้าว่านะบ่กลัวบาปบ่กลัวกรรมพอมาแล้วเนี่ยนะครับคนหมู่นี้มากันแล้วตัวของอันวรรณประภาก็บอกคือฟังกะว่ายามเมื่อเจ้าป่อพญาชินราชกับนางนาถชายาเอากันมาอยู่แล้วในผาศาสตร์แก้วเจียงคานนอนสำราญจุผู้บ่อาจหูคิงตนคือสู่จุคนทั่วหน้าจะได้จ้าเร็วไวคือเมืองไหวเป็นเก้าข้ายังเจ้าเมืองคอนกับเต้าภูธรชินราชตึงนางนาถเทวีโหราบดีบทโหราบดีเท่าถอยฮือกราดกร้อยวำวายว่าอันน่ะ
ถ้าว่าเขาตายกันเสี่ยงหมดแล้วนี่นะโอ้โหสู่เขาทั้งหลายจะเอาอันอย่างอันเมืองไหวได้เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินสู่เขาเนี่ยกะจะได้เป็นทหารนะจะได้เป็นอันคนใจคนใกล้มือใกล้ตีนเหนื่อยนะจะได้อันอย่างข้าจะฮือมดไอ้นะก็อันหมู่นั้นตึงมดก็ฮับกรรมกันนะครับเนาะโอ้สตังรู้นะครับเปิ้นจ้างรู้นะครับเนาะจะเอาละนะครับเนาะของนี้มันจะได้ง่ายรู้นะครับฮับกรรมไว้ทีนี้พอเจ้าพ่อปัญญาชินราชปิกมาแผ่วบ้านแผ่วเมืองแล้วเนี่ยนะครับเนาะวันนประภากับโอ้มันฝังลงนะครับฝังลงอันภาษานะครับเนาะล่นไปหากาบตีนปลกรู้นะครับโอ้เจ้าปี่ปิกมาแล้วข้าเจ้าม่วนอกม่วนใจกันนะประเดี๋ยวนี้นะล่นเข้าไปกอดวรรณวดีนะอันแล้วก็อันให้เนาะนะให้สอลูกอู้จากันปัดตโรนะอู้ไปตัวสะอื่นไปตัวอย่าอีปล้ำปะเหลือนะกันอู้กันไปนั่นนะครับเนาะคืออันนี้มันทะลิเนี่ยนะครับเนาะแต่อันนั้นก็อย่างว่านะครับเนาะอันกรรมที่ว่าเป็นจู้กันเนี่ยนะครับเนาะก็หูละนะครับว่าประเดี๋ยวเนี่ยมันได้มาจากตัวของวันณประภาเนี่ยไอ้น่ะแต่ว่าเนี่ยได้ก่อนมันเนี่ยเตือนนะครับจะได้ก่อนน้องนะครับเนาะอันน้องมันได้เกิดพิษหลงพิษไปนะก็บอกว่าอันยังนะนี่คนเป็นปีก็ถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเนาะทีนี้ก็อันเข้ารับเข้านอนกันกับคืนนั้นนะครับทีนี้พอรับพอนอนกันไปแล้วเนี่ยนะครับเอาละนะครับเนาะตกมาค่ำมาคืนมาอันหมู่ตีได้จ้างเอาไว้นะครับเนาะมาแล้วหลูนะครับมันจะเป็น20เป็น30คนนะครับเมืองไหวเป็นเก้าก็ปากันเตียวเข้ามาตุบๆตับๆกับคำนะครับประเด็นนี้นะทีนี้มันคิดว่าเตียวต่างมานี่อิดอ่อนถ้าจะรับกันไปหมดละนะก็ก่อยเตียวกันเข้ามานะครับเนาะพี่ตายว่าอันตัวของบ้าไอ้เมืองคอนครับยังบรรลับเตื้อเฮ้ยอันมันตีนอนใหม่รุ่นนะครับเนาะคือมันพิษตี้อันเจ้าป่อพญาอันชินราชนี่มันบ่ได้พิษตี้รุ่นนะครับเนาะอันตีนอนของตัวเก่านะครับเนาะตัวของอันวรรณวดีก็เหมือนเดียวกันนะแต่ว่าตัวไอ้บ่าไอ้เมืองคอนนี่มันพิษตี้พอมันพิษตี้มันก็นอนบรรลับเตื้อกันนะครับถ้าไม่ได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกักเตียวเข้ามาลุกลักนี่นะก็อันนอนละนะครับเนาะรับตาแต่ว่ามันบรรลับได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกักมาใกล้ๆกับมืนตากะพอมืนตาพอโหอันนั้นยกดาบจะฟันนะก็มาหันใส่ตัวของบ้าไอ้เมืองไหวกันนะครับเนาะเอากันยกดาบจะฟันโดเพราะอันโหของตายลุยนะครับเนาะเต้นออกจากตีของตัวเก่ากันนะครับเนาะพอเต้นออกจากตีของตัวเก่าออกมากับเปียมือของบ้าไอ้เมืองไหวแหละนะครับมือที่กำดาบนะครับเนาะอันนั้นยกขึ้นมาจากฟันเนี่ยนะครับเต้นออกมาเปียมือได้พอเปียมือได้ดาบตกคว้าลงไปหั่นแล้วลงนะครับเนาะอันบิดมือแหละนะครับบิดมือสวายมาตั้งหลังกันนะครับเนาะพอบิดมือวายมาตั้งหลังแล้วเนี่ยนะครับอันมูอันนั่นกะอันลูกน้องป้องปลายของอันตัวของบ้าไอ้เมืองไหวนะครับเนาะพอหันใส่อันแล้วก็โดดเข้าฟันกันนะครับโอ้ก็ตอนนั้นเนี่ยนะครับเนาะมันกะได้อยู่รุ่นนะครับว่าอันเมืองคอนเปียแขนของบ้าไอ้เมืองไหวแล้วบิดแขนแป้มาตั้งหลังนี่นะมันยังยืนอยู่ท่านอยู่ลู่นะครับเนาะก็เลยเอาดาบฟันเลยนะครับพอเอาดาบฟันก็ประเดี๋ยวนี่ตัวของบ้าไอ้เมืองคอนมากำแขนอยู่ทั้งหลังให้ล่ะกำแขนอยู่ทั้งหลังบ้าไอ้เมืองไหวนะครับอันที่ฟันมานั้นกับมาฟันถูกเซเอลของบ้าไอ้เมืองไหวพอดีกันนะครับเนาะปุ๊บเดียวแต่อันนะครับเนาะบ่มีละนะครับอันตัวของบ้าไอ้เมืองไหวครับปุ๊บไป2 ต้นกายกลางบอนหอคำพอหรอนะครับตายง่ายตายได้เฮ้ยแต่นะอันจะได้ตายก็ตายง่ายๆนะครับเนาะทีนี้อันพออันนั้นฟันใส่แล้วเนี่ยนะครับเนาะตกไปปูนโหลเสียงมันก็ดังกับเสียงมันก็ดังก็เอาละครับเนาะหมู่ทั้งหลายก็ตื่นกันสะดุ้งตื่นกันเป็นโวยวายกันละกับประเด็นเนี่ยนะครับเนาะพออันเสียงดังกันขึ้นมาเนี่ยนะครับหมู่ทหารทั้งหลายหมู่เจ้าป่อพญาชินราชครับก็ฟังลุกกันมากะนะพอลุกกันมาตามกรมตามอันไม้ตามใต้อย่างทั้งหลายนะครับส่องพอกันluônนะครับอันหมู่อันลูกน้องป้องป่ายของบ้าไอ้เมืองไหวครับประเดี๋ยวนี้มันโดนแวดไว้หมดลูกนะครับเนาะพอโดนแวดไว้หมดแล้วเนี่ยนะครับเนาะจะสู้ไปก็ตายละกะ
สวะดาบสวะดาบก็ก้มลงไหวแหละนะครับขอเตอะขอจะเป็นอย่างข้าเตอะเนยน่ะเป็นจะได้ยิ่งอย่างไปอย่างมันอย่างอี้นะครับเจ้าพ่อปัญญาชินราชก็ถามกันอันน่ะกับแม่วันนประภาน่ะกับจ้างข้าเจ้าทั้งหลายมันลู่น่ะปดโถนะครับพอมาหูใส่อย่างอันแล้วเนี่ยนะครับเนาะเจ้าพ่อปัญญาก็บ่เอาโตดเอาตาอย่างแล้วจะมาเอากันตายลูกนี่อย่างอี้นั่นไงน่ะไปสู่เขาทั้งหลายไปยับวันนประภายับมันแล้วก็จะเอาไปปล่อยที่ไหนก็เอาไปเหียน่ะจะไปมือฆ่าหันหน้าแถมเนยน่ะก็สั่งทหารนะครับเนาะยับเอาวันนประภากันนะครับเอาไปละไว้ที่ไหนก็เอาไปเหียจะไปมือฆ่าหันหน้าห่ำซ้ำเนยนะครับอันทหารทั้งหลายก็เลยลากเอาตัวของวันนประภากันนะครับนอดลงปราสาทพุ่นนะครับเนาะอันไปแล้วเนี่ยนะครับเอาเข้าไปปล่อยในแพะในป่าพวกกันนะครับเนาะจะไปปล่อยในแพะในป่าได้ที่ไหนนะครับเนาะพอลงจากปูนจากอันปราสาทราชวังมาแต่อันนะครับเนาะคนตั้งหลายหูข่าวมาแล้วเนี่ยมันตึงหมีนะครับเนาะคนละตุบคนละตับนี่นะครับเนาะจมดินพวกอะเปิ้นว่าแผ่นดินได้สรุปเอาตัวของนางวรรณประภาตกตายตกไปอยู่ในมรณะอเวจีพูดว่าอันน่ะเจ้าพ่อพญาครับประเดี๋ยวนี้ชินราชนะครับเนาะก็อันปนไปละนะครับเนาะอันวรรณประภาตายไปแล้วก็เลยมาทำพิธีอุษาพิเศษยกเอาเจ้าตัวเมืองคอนขึ้นเป็นเจ้าพ่อพญาเอาตัวของฟองฟูนะครับเนาะอันเมียของอันบ่าไอเมืองคอนนะครับเนาะเป็นเมียเจ้าพ่อพญาทำโน่นนะครับประเดี๋ยวนี้นะครับเนาะตึงเมืองคอนตึงฟองฟูครับประเดี๋ยวนี้นะได้เป็นเจ้าเมือง2เมืองนู่นนะครับเกตุมดีก็เป็นปทุลาก็เป็นนะครับเนาะอยู่ไปอยู่มาก็จนป้อม่วนป้องานกันไปนะครับเนาะพกบ้านของเมืองสั่งสอนเจ้าบ้านเจ้าเมืองให้มีความสุขกันไปนะครับเนาะจนว่าอยู่ไปจนเสี่ยงไขอายุของตัวเก่าแล้วเนี่ยนะครับเนาะตายไปก็ขึ้นไปเกิดอยู่บนสวรรค์จันตุสีตาปุณกันนะครับเนาะนี่นะครับเนาะตึงมดตึงเสี่ยงนะครับพุทธเจ้าเอาเรื่องมาเล่าให้กับตู้เจ้าทั้งหลายได้ฟังกันนะครับเนาะก็เป็นเรื่องราวปางเก่าปางหลังของพระพุทธเจ้าครับก็ย้อนกับว่าตู้เจ้าทั้งหลายมาอู้กับเรื่องจินจามานวิกาได้เนี่ยบดีกับพระพุทธเจ้านะครับนะพระเจ้าก็เลยเอาเรื่องปางเก่าปางหลังมาเล่าให้ฟังครับนะครับเป็นที่มาของเจ้าเมืองไหวเจ้าเมืองคลอนครับแต่ยามเมื่อจบธรรมเนี่ยนะครับเนาะพระพุทธเจ้าก็จะได้เอาอันคนตั้งแต่ในชาตินั้นกับในชาตินี้ว่าไผเป็นไผยังได้กันฟ้องอีนั้นนะครับเนาะมาบอกคือกับตู้เจ้าทั้งหลายได้ฟังหรอกอันพ่อฤาษีเช่นสมัยชาตินั้นเนี่ยนะพ่อฤาษีตนที่สอนอันบ่าอายเมืองคอนนั่นนะครับเนาะอันพ่อฤาษีนั้นก็คือว่าหากมาได้ตัวของสารีบุตรในกาลบัดนี้ส่วนว่าเจ้าพ่อพญายักษ์เจ้าพ่อพญายักษ์ที่เอาแก้ววิเศษเทือนะครับเนาะก็คือหากมาได้มหาโมคคลานะเถรในกาลบัดนี้ส่วนว่าพญาอินพญาอินที่เอาอันแถลงเปรตเป็นคนเท่าแล้วก็เอาดาบสลีกันใจไว้เฮือก็คือหากมาได้พระอนุรุทธะในเถระบัดนี้ส่วนว่าพ่อหมอพ่อโหราจารย์นั้นก็คือหากมาได้พระโกนทัญญะในกาลบัดนี้พญาจินราชก็คือเจ้าพ่อพญาสุโธทนะแล้วก็ตัวของเจ้าแม่พญาวรรณวดีก็คือหากมาได้สลีมหามายาส่วนนางวรรณประภานั้นไซคือหากมาได้จินจามานวิกาว่าอันนั้นนะครับส่วนว่าตัวของเมืองไหวคือหากมาได้เตวตัตในกาลบัดนี้ส่วนว่านางฟองฟูนั้นก็คือหากมาได้ยโสธราส่วนว่าเจ้าเมืองคอนก็คือหากมาได้ตัวของพระตถาคตในกาลบัดนี้แลว่าอันนั้นอันคนที่เหลือถึงหมดนั่นเช่นสมัยชาติก่อนนั้นก็คือบริษัททั้งหลายในกาลบัดนี้บริษัท4ภิกขุภิกขุณีอุปาสกะอุปาสิกาในกาลบัดนี้แลว่าอันนี้ก็อันจบเรื่องของเจ้าเมืองไหวเจ้าเมืองคอนนะครับเอาไว้กันแต่อีก่อนนะครับเนาะนิติตังขีญาสังวันนาวิเตจาห้องเหตุเจ้าเมืองคลอนนี่ยายสอนสุดซอยตามไฟห้อยมโนในตามไฟเอื้อขนิ่งไม้แม่นมีบุญหลายหรือน้อยจัก
จักจ่องหอยติดวันก็ขอฮือแบ่งปันจุผู้อันมานั่งอยู่ฟังธรรมนิติตังก็บังโกมสมเลสเดชนะครับเนาะเตือนหน้าเตือนตาจะเอาเรื่องอื่นมาเล่าให้กับเจ้าพี่นายน้องของเราได้ฟังกันนะครับเนาะวันนี้เวลาหมดเสี่ยงกันไปเห็นแล้วผมวิโรจน์ อินทนนท์ขอล่ำลาเจ้าพี่นายน้องของเราไปด้วยเวลาเพียงแต่อีก่อนนะครับโชคดีมีใจเป็นของเจ้าพี่นายน้องเฮาอยู่ผู้นายคนครับตื่นจากความฝันฉันระทึกตรึกไม่ไหวถ้ารักกลับกลายฉันคงตายเพราะตรมฤดีโอ้ดวงใจที่รักฉันมอบใจพักไว้แทบตักเทวีทั้งร่างอุทิศมอบชีวิตจิตฉันนี้อุทิศลีเพื่อรัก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 น้องนางขอจงคิดดูแล้วเธอจะรู้จิตใจมีคนรักใดทุ่มใจให้เธอทุกอย่างจะมีคนไหนเขามอบใจไม่อำพรางเถิดรักไม่จางเพราะรักนางเหนือดวงชีวาขอจงคิดดูแล้วเธอจะรู้จิตใจมีคนรักใดทุ่มใจให้เธอทุกอย่างจะมีคนไหนเขามอบใจไม่อำพรางเถิดรักไม่จางเพราะรักนางเหนือดวงชีวา
เสียงจูกรูขันอยู่ในป่าพนาพฤกษ์ไรเสียงมันร่ำร้องหาคู่ก็อยู่ที่ร่มกิ่งไทรโดดเดี่ยวเปลี่ยวใจเหมือนดังฉันนี้โอ้ชีวิตคิดดูให้ดีอาจนิ่งมิดคู่ชีวิตจะไหนจะมีสุขล้ำหรือไทยนกยังเรียกร้องหาคู่ฉันควรเรียกชู้สามวัยหากเธออยู่หนใดโปรดได้เข้าใจว่าฉันแสนเศร้ายิ่งฟังสำเนียงเสียงเจ้านกเขาคิดถึงรักครั้งเก่าเจ็บปวดรวดร้าวดวงใจนกยังเรียกร้องหาคู่ฉันควรเรียกชู้สามวัยหากเธออยู่หนใดโปรดได้เข้าใจว่าฉันแสนเศร้ายิ่งฟังสำเนียงเสียงเจ้านกเขาคิดถึงรักครั้งเก่าเจ็บปวดรวดร้าวดวงใจ
อนเมษาผ่านไปพฤกษาผลิใบเพราะได้น้ำฝนโปรยรินหอมเอ่ยกลิ่นดอกไม้ป่าปากกากระถินหอมหวนไอดินกลิ่นหญ้ากองฟางคิดถึงกระท่อมท่ามกลางกลิ่นหอมปากกาคิดถึงสุดาได้กอดและชิดเชยพรางเสียงครวญดูว้าวเสียวสั่นตะวันเริ่มสางคิดถึงนวลนางอ่างคำสาบานเอาพื้นแผ่นฟ้ามาแทนกระดาษวาดคำสัญญาเอาดวงดาราจารึกแทนคำถ้อยปฏิญาณเอาหยาดน้ำค้างจากกลางเวหาแทนน้ำหมึกมาร่างฐานจะรักกันนานไม่เปลี่ยนเวียนไปเดี๋ยวนี้น้องมินพี่เป็นดินเหินห่างกันนับคืนและวันฟ้ากันรักร้างแรมไกลเสียดายปากแจ่มแก้มผ่องที่มองสดใสมิช้าเร็วไวจะนองน้ำตาฝนลมพื้นลาน้ำตาจะลมแก้มน้อง
รักเธอสุดหัวใจไม่มีอะไรจะมาเทียมเทียบเปรียบปานรักสุดหัวใจสุดในดวงมานรักปานเวหารักดาวเกลื่อนฟ้าฟ้ารักจันทร์สักเพียงไหนไม่เท่าดวงใจที่รักสลากอุราถึงฝั่งนาทีกับสายธารายิ่งคิดว่าไม่อาจจะมาเหมือนรักของพี่รักสุดหัวใจจะขอรักไปตลอดชีวิตถึงไม่เห็นใจพี่ก็ตามทีจะเอาชีวิตสังเวยโลกไว้พี่รักเธอเท่าชีวายิ่งกว่าจันทรารักดาวพระเพิดวิไลรักที่แท้จริงยิ่งกว่าใครใครคิดว่าไม่แปรเปลี่ยนดวงใจเหมือนดังสายชนวนเจิงพ้นท่วมฟังสายชนไหลหลังละลอกพริ้วลงใต้ฝนเหนือตั้งเท้าทั่วไปเมฆดำคล้ำฟ้ารำไรแม่ไม้ผลิใบรอฝนมาน้ำเหนือหลากทานไหลผ่านเสาะวนท่วมท้นตะลิ่งไหลลอยอ้อยอิงกระเพื่อมพริ้มริมท่าสาวสาวเล่นน้ำคลำคลาว่ายดำผุดโผธาราดังนางมัทธามาว่ายแหวกทางเด็ดดอกผักตบชวาเสียบแซมเกษาตะลุยโพดำลงห้วยลานแต่ละนางสักรานดังนางกินนอนเล่นน้ำทุกค่ำคืนน้ำเหนือเจิงนองไหลล่องครั้งใดสอกสายลมลูกสายลมไหลจูบละลอกน้ำเป็นคลื่นน้ำลดหมดแล้วกล้ำกลืนไม่คงอยู่เห็นยั่งยืนดังความรักคืนคลายสายสวาดน้ำเหนือเจิงนองไหลล่องครั้งใด
สายลมลูกสายลมไล่จูบละลอกน้ำเป็นคลื่นน้ำลดหมดแล้วกล้ำกลืนไม่คงอยู่เห็นยั่งยืนดังความรักคืนคลายสายสวาดกำแพงหินผา
เกินต้านอร่อยซ่าเกินต้านลอง
ดปลูกข้าวโพดสาลียามเมื่อผัวตกยากเมียก็ตีจากเมื่อหน้านี้โอ้ข้าวโพดสาลีผัวอยู่ทางนี้ต้องโรยลาจะตาเสียงแม่พาบอกข่าวเป็นเหมือนลางบอกคราวเรื่องราวข่าวร้ายได้นั้นถึงบันไดเห็นจิ้งจกตกพลันลูกแดงร้องลั่นแต่เมียฉันไปไหนรอยอะไรเหลือสบายขาดทนมันถึงคราวอับจนหน้ามนตามชูผู้ใหม่หลงลืมคอนทิ้งลูกอ่อนจากไปหัวตรอมมองไม่กอดลูกน้ำตาพรูแดงของพ่อลูกอย่าร้องเลยหนอพ่อยังเฝ้ารักเอ็นดูเพราะเมียไกลทิ้งลูกไว้นอนอยู่ต้องอุ้มชูแหวนเพลให้ลูกนอนพอเมียจรหัวต้องนอนกล่อมเพมือน้อยควายแกว่งเพลให้ลูกน้อยยามอนรับกงกรรมช้ำจำอยู่ผู้นอนเลี้ยงดูลูกอ่อนทราบแน่นอนเรื่องเมียงแม่มั่นใจโฟโมสโอเมก้า369ให้ลูกก้าวไปได้ไกลขึ้น
อนิจจังทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรังย่อมผุพังตามกาลเวลาจะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกาอย่าได้หวังดังปรารถนาองค์พระพุทธาท่านตรัสสอนไว้เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชราแก่อาคราวแก่สมปัญญาทั่วภารามีถมไปเจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีพ้นใครๆสัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจเกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้นใครหลงคิดหลงติดอัตตาว่าใจแจ้งกมลแม้นใครปลงได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมทำมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญสุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมาติดอัตตาว่าใจแจ้งกมลแม้นใครปลงได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมทำมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญสุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมาตำนาน1,300 กว่าปีแม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อยพร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอยสลับก้อนหินใหญ่น้อยร้อยเรียงน่าอัศจรรย์พระธาตุสีทองแงนมองฝูงพึ่งทำรังช่างมีมนต์คลังพลังศักดิ์สิทธิ์บนนั้นกล่าวคำไหว้สากราบสักการะคนลุกคนชันสัมผัสถึงสายสัมพันธ์ค
งเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญวัดดอยน้อยอยู่กลางยอดดอยโรยต่ออำเภอดอยเหล่าเขตติดต่อป่าสางลำพูนเดินทางปลอดภัยจากเชียงใหม่หรือสายลำพูนยินดีต้อนรับนักบุญมาร่วมสร้างทานบารมีตีสามตีสี่เปิดสถานีฟังตุลุงยองนักเทศเสียงทองชื่อเสียงดังก้องทั่วฟ้าธานีตัวจริงเสียงจริงวัดดอยน้อยแม่ตามเทวีต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธามาร่วมสร้างบุญวัดดอยน้อยอยู่กลางยอดดอยโรยต่ออำเภอดอยเหล่าเขตติดต่อป่าสางลำพูนเดินทางปลอดภัยจากเชียงใหม่หรือสายลำพูนยินดีต้อนรับนักบุญมาร่วมสร้างทานบารมีตีสามตีสี่เปิดสถานีฟังตุลุงยองนักเทศเสียงทองชื่อเสียงดังก้องทั่วฟ้าธานีตัวจริงเสียงจริงวัดดอยน้อยแม่ตามเทวีต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธามาร่วมสร้างบุญอันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หายถึงเจ็บอื่นหมื่นแสนก็แคลนคลายมิอาจหายเหมือนเหน็บให้เจ็บใจตื่นเจ้าขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกโศกโลกภัยหายไปหมดสิ่งขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งกราบแนบไต่ไหวสาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระตันเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
พระภิกษุสามเณรเจ้าจุโตนจุองค์กุวัดวาอารามพร้อมตึงสำนักติภักสงฆ์โดยก็ขอเจริญปอนมายังบรรดาพอออกไม่ออกศรัทธาพอออกไม่ออกศรัทธาตันสาธุชนนักศีลนักบุญคนดีหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายเมื่อว่าแตกตื่นมื่นตาขึ้นมาแล้วก็มางุมสวามหาโทรศัพท์เครื่องหับปิ้นวิทยุก็ดีก็มาเปิดฟังรายการเนาะรายการนี่เปิ้นตั้งชื่อว่ารายการสัพเพเหระปกิณกะขอนลุงไก่แจ้งรายการเสียงธรรมแสงทองรายการเสียงธรรมแสงทองนี้ก็หับผิดชอบบริหารเวลาดำเนินรายการโดยต้นตัวแห่งอาตมาภาพเก่ากับผมตุลุงนันชัยวัฒนาคเสโนจัดรายการอยู่ที่บุญวัดพระธาตุดอยน้อยนี่เด้อตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ก็มาพบมาปะกันในยามค่ำคืนดึกดื่นในขณะที่เปิ้นลับไหลกันอยู่ในห้วงแห่งความนิทราเป็นเวลาอันลับอันนอนที่มาลับโมนบ่อีนะยิงฝุ่นตกมาอากาศมันเย็นมันก็เลยลับดีลับโมนอยู่ในการพักผ่อนสายตาดูศรัทธาญาติโยมทั้งหลายละเด็กละอ่อนเขาไปเหยียบเวกทำการมาอิดมอยหิวก็เลยพักผ่อนไปแต่ว่าคุณเฒ่าอย่างเฮานี่ซอพ่ออย่างเฮานี่มันตื่นมาแล้วก็ถึงไข่ลับเมื่อว่าบ่ไข่ลับกระสายกระซับก็มาฟังรายการตุลุงเลยรายการตุลุงนี่ก็เป็นรายการวัดใจไผตื่นเจ้าก็ได้ฟังโดยมากนี่จะเป็นปอกาในขายนี่เพิ่นจะไปกาดไปลีนี่เพิ่นตื่นเจ้าเปิดร้านเปิดโรงกันนี่นะเพิ่นก็ตื่นโตแต่เจ้านะลูกเจ้าตื่นเจ้ามานี่ได้กำให้ไปหนึ่งแล้วนะคือว่าได้การไปหอมนึงแล้วได้เวกใหญ่การไปหอมนึงแล้วลุกมาหนึ่งเข่าเป่าไฟทำหุงหาอาหารทำสำหรับกับเขาเนื้อศรัทธาวันนี้เป็นวันพญาวันกันนะเป็นวันใหญ่กว่าวันทางปวงนะเป็นวันสำคัญปีเนี่ยวันเนี่ยเป็นวันสำคัญคือเป็นพญาแปลว่าความยิ่งใหญ่เป็นโหนาเป็นเก้าเป็นกันเป็นประธานวันนี้ประธานวันวันนี้นะวันที่15 เมษายนนี่เป็นวันพญาวันขอบโควันที่เฮาไปทำบุญศูนย์ต้านกองเจดีย์ทรายต้านขันเข่าขันน้ำไม่กำสาลีมหาโพธิงไปอาบน้ำพระเจ้าก้าในสัปปะสูมากาลาวะลดน้ำลดเก่าดำโหโตวันนี้นี่เป็นวันมหากุศลเป็นวันพญาวันนะก็เฮาก็ประพฤติปฏิบัติไปตามจารีตเหตุหอยเฮาเนาะเอาละเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้มาพบมาปะกันแล้วในวันอังคารที่15 เมษายนพุทธศักราช2568นะเป็นวันพญาวันก่อนอื่นที่ตุลุงจะไปตั้งคืนบุญสถานีวิทยุต่างๆตุลุงก็จะนำไหว้พระกันเพื่อความเป็นสิริเป็นมังกรเป็นมงคลครับตนครับตัวครอบครัวลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขพร้อมแล้วก็กราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะ
สังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโลปุริสธัมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติภิกโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวติตาโปวินโยเหติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจโจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสะยุคานิอัตตปุริสะปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยตักขินายโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตลังปุญญาเขตังโลกัสสติจายันโตโปธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจัยโยโหหิจายสุจายมังคัลเลอัปปลาจิตตะปันลังเกสีเสปะทาวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากัปปะโตปะโมทาติสุนักกตังสุมังกลังสุปปะตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุยิถังพลัมมาจาลิสุปัทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปัทาคินังปัทาคินังมโนกัมมังปานิทิเตปัทาคินาปัทาคินานิกาตวนะละพันตเถปัทาคิเนสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจัง
วุธาปัจจายินโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังเอาละน้อศรัทธาญาติโยมต่างหลายตุลุงก่อปิ้นเก้าปิ้นโหนำสวดมนต์ไปปิ้นตีเล็บร้อยก็ขอกุณปฏิตาไหลรัตนะผ่านแผ่วพระเกี่ยวเจ้าตั้งสามประการนอกจงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองรักษาวัดวาอารามห่วงเกี่ยวตั้งสามมาปกป้องดูแลรักษาครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าอยู่กับวัดกับว่าเผยแผ่สัจธรรมคำสอนในสมเด็จบวรสัมมาสัมพุทธเจ้ามาติดนำติดธรรมปันศีลปันพรไหวพระรับศีลมาปิ้นหน่อเน้อนาบุญศรัทธาเข้าไปวัดไปวาหันผ่าเหลืองเปิ้นตาก้าไปเมื่อใดก็ได้ปอนเมื่ออ่านนี่นะก่อนเนี่ยเป็นบุญมาเป็นนะเป็นผู้ตีสนับสนุนหรือว่าอุปถัมภ์บำรุงวัดวาอารามเนาะก็จะไปละวัดละวากันแล้วก็พอโลงแม่โลงเขาก็ขอมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนอะได้อยู่ปิ้นลมโพลมใสนะของลูกของหลานไปเหิงเมินนานเนาะเขามาตานโคเขาเดินจีปีใหม่ก็ปันป้อนหือเขาเนาะตัวลุงก็ขอปิ้นกำลังอกกำลังใจอีปออีแม่ที่เดินเหินไปไหนมาไหนบ้านใดก็เอาวิทยุเนี่ยไปปิ้นกูปิ้นกีมเด้อฟังนำฟังทำไปจบตุนหนึ่งก็ตุนหนึ่งมาอีนะวันที่มีตลอดวันพากลางวันก็ฟังบันเทิงฟังเพลงเขาจ้อยเขาซ้อไปสลับซับปีนกันไปนะเขาเป็นกำลังอกกำลังใจเนอปอบ้านแม่บ้านจะขับรถขับลาออกคู่มองโฮก็มีสติก่อนสตาร์ทรถมันหนักมันหลายบนกับบาเดียวเนี่ยนะป้ายรถในบทกรุงเทพกรุงไทยเปิ้นมาแอวมาแหวงตั้งบ้านเฮาเมืองเนอไปแอวดอยสุเทพวัดวาอารามไปตั้งน้ำตกกาไปดอยอินทนนท์กันเนี่ยไปแอวไปแหวงกันนะศรัทธาเขาก็ระมัดระวังรถมันหนักประจำปีนก็ต้องเอาไปเนาะแอวก็หมุนให้บ้านเฮานี้ก็ได้เนาะศรัทธาเอาศรัทธาญาติโยมเนาะก็ขอไปตีในตั้งใดก็ขอเดินเหินไปดีมาดีทั้งขาไปทั้งขากลับเนอะตอนนี้ไปจะได้ประกาศอันนี้เนอะคืนบุญต่างๆสถานีวิทยุในเครือข่ายที่เปิดหับสัญญาณรายการธรรมะส่งเวลาตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมงดังต่อไปนี้เนอะขอขอบคุณสถานีวิทยุคืนพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรมของวัดฝายหินเนอตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจองค์ขลุงในเมืองก็ฟังกันมาเนาะฟังกันครอบคลุมกันหมดมันเป็นนั้นเป็นสถานีที่คืนนี้ไปไกลนะขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางตั้งอยู่ที่วัดพระพุทธบาทอุดมนำบ่อสาวาสำนักวิปัสสนาเนอ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่พระครูสุจิตานุรักษ์หลวงปู่ใหญ่เจ้าคณะอำเภอฝางเนอแต่ขอบคุณตุปีจำเริญโชติธรรมโมโดยเนอลิงสัญญาณไปปีน้องฝางไม่อายใส่ประการก็ฟังกันหนักหนาป้าป่านมากโป่งหลงลายเนอขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนาตั้งอยู่ที่บ้านโลงวัวตำบลนำบ่อหลงอำเภอสันป่าตองเนอ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์โดยคุณรุจิสมบัติเงาคำเนอปีไอใต้โหเฮาขอบคุณสถานีวิทยุคืนธรรมะของชุมชนวัดหอยตองซัก
ตำบลคงเป้าอำเภอจอมทองเนอ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมานิตเด้อตั้งโซนไต่ก็ฟังตั้งแต่เพลงมาละนะขอบคุณสถานีวิทยุมนเสียงธรรมมนเสียงธรรมนี้อำเภอแม่แจ่มบนเนื้อวัดบุพาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูวิสิทธิ์พระครูมงคลวิสิทธิ์นะฮะเนาะเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเด้อขอบคุณท่านพระปลัดอุทัยตึงสองอุทัยโดยขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนลเรดิโอ FM 16.75 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่ที่บ้านจงตำบลทุ่งกวาวห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อนตั้งอยู่ที่บ้านดุงดำอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์อำเภอเมืองจังหวัดลำปางเนอะขอบคุณสถานีวิทยุ Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการกฟผ.แม่เมาะลำปางขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางวัดบุญญาวาสวิหารเนอ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์โดยท่านดร.จิรศักดิ์ปันลำอันนี้เป็นผู้อำนวยการสถานีเฮาเด้อขอบคุณท่านดร.พัชริยาฟองจันตาฝ่ายวิทยุเนอะอันนี้ก็ลิงก์สัญญาณไปพี่น้องฟังพี่น้องลำปางก็ฟังกันมากปวงหลวงลายเนอะหลายครอบคลุมไปหลายอำเภอก็ฟังกันไปเนาะแล้วก็พี่น้องบ้านไก่เนอะสีคำเรดิโอนะปูนประโยชน์บ้านนาเหลืองนอกอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเนอะ FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะอันนี้ก็เป็นรายชื่อรายนามของสถานีวิทยุคืนบุญต่างๆเด้อที่เปิ้นได้ลิงก์สัญญาณไปนำรายการครูบาอาจารย์แต่ละตุนแต่ละองค์เอาไปสู่สถานีของท่านแล้วก็แผ่พายกระจายเสียงไปให้พี่น้องศรัทธาอยู่ตั้งบ้านตั้งจองได้ฟังกันไปกูฮอกูเฮินถ้าเปิ้นเปิดนะก็ฟังกันไปทุกอิริยาบถสี่จะนั่งนอนยืนเดินก็ฟังกันได้เน้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายฟังกันไปเตอะเนาะบัดเดี๋ยวนี้มันฝนตกมาก็จุ่มเน้อยินใจมาพองแล้วศรัทธาญาติโยมกูเตือมันฮ้อนเนาะก็ขอแสดงความอินดูตัวเน้อกับพี่น้องศรัทธาที่เพิ่นอยู่ปูนเมธาเนี่ยอำเภอเมธาหันในคลิปในไลน์ในกลุ่มเพิ่นก็ว่าบ้านห้วยห้อมบ้านห้วยห้อมนะอำเภอพุ่นทาเมลอปุ่นอำเภอแม่ทาโอ้เปิ้นโดนน้ำหลากน้ำไหลจากดอยมาเนี่ยทะลุปูปั้งมาปัดมาเฮินหายไป3หลังกันนี่วะในคลิปในไลน์เพิ่นเขียนไว้น่ะเป็นรถเป็นละก็ไหลไม่ฮักลักกูดเนอะโอ้น้ำนี่มันมาแห้งเฮ้ยมันไหลลุงดอยลุงหอยลุงดอยมาหอมกันเป็นน้ำเมกันแล้วนะโดปัดปังกันไปศรัทธาอันนี้เรียกว่าภัยธรรมชาติภัยธรรมชาติมันจะมาหอมใดหอหัวศรัทธาเนาะอย่างแผ่นดินไหวกับมาเยี่ยมหู้แล้วหู้เถินได้ยินว่าวันซื้อนี่ตั้งจังหวัดกระบี่พุ่นนะดูจังหวัดกระบี่ก็บ้านของหลวงพระอาจารย์หมอเนี่ยก็ที่เพิ่นจัดงานโบสถ์เน้นหมู่นะจังหวัดกระบี่ว่าแผ่นดินไหวตั้งไต่ตั้งเนอก็นี่ก็ข้ามป่วนบ้านเฮาไปเขาได้ตะไว้เนอะเพราะหือมันมาตั้งเฮาทำความเสียหายทั้งทรัพย์สินและชีวิตเนอะเฮาพออย่างเมืองพม่าเนี่ยปินดีอินดูเนาะจะศรัทธาก็ขอส่งกำลังใจไปตั้งพี่น้องบ้านห้วยห้อมอำเภอแม่ทาแม่รอบด้วยเนอะที่ถูกน้ำหลากน้ำไหลกันเป็นดีอินดูนอศรัทธาเนี่ยอุทกภัยภัยหุ่มหันคือพี่น้องศรัทธาญาโยมก็จงใจความระมัดระวังในภัยต่างๆมันมาโมด
ลาจภัยโจลาภัยอุทกภัยอัคคีภัยภัยต่างหลายมันมาเนาะฉะนั้นก็เขาก็ใจความระมัดระวังเนาะก็ตุลุงที่ได้สัญญาไว้เนาะสดาญาติโยมต่างหลายวันนี้เป็นวันแห่งพญาของวันต่างหลายเป็นวันพญาวันเพื่อก็จะไปวัดไปว่าบางตีบางแห่งตามวัดตามว่าเปิ้นจะสื่อโพลาจาตาโดยตานข้าวน้ำโปจนะอาหารขันข้าวขันน้ำไปหายาติกาวงศาปอแม่เท่าเกตานายต่างหลายบางตันบางคุณนั้นก็ไปทำบุญหับอันนั้นอันนี้ปัดว่าอารามเปิ้นแปลงหยังได้ไปปูชาทรายปีใหม่เอาไม้กำสลีไปกำตุนโพโหอันเดียวกันนะครับไปตานจอตานตุงเนี่ยกะศรัทธาเนาะตุงใส่หมูก้าอย่าตุงใจหยังต่างๆเนาะเอาตีนเอาไปจิไปตามตีพวกโคงถาดก้านี่เปิดเขียนตีนกันจิแต่วันที่16กว่าเนาะก็มันนี้ตุลุงก็จะซื้อโพลาจตาศรัทธาเนี่ยจะได้ติดน้ำติดตามศาลากาลิวิจาสูตรเป็นธรรมมันสืบชะตาเนี่ยคุมโหหอเฮิรนไรนาคามมาเขตวัดวาอารามอย่างต่างๆหมดอ่ะนะตึงปุกละยิงใจตึงสัตสิ่งหิงหอยหมดอ่ะขนาดเก้าไม้ก็ตอกไปจะสืบชะตาน้ำก็มีสืบชะตาตุนไม้ก็มีนะอันนี้ถึงหมดเนอศรัทธาศาลากาลิวิจาสูตรนี่ก็พินที่ว่าพระพุทธเจ้าไปสอบถามว่าโอ้มหาเถระเจ้าเป็นพระผู้ใหญ่อนันตะนะเปิ้นทะลงพยาธิโลกาเปิ้นก็คือล่ำเปิงอันนี้เนอทำศาลากาลิวิจาสูตรนี่นะบทเนี่ยนะสูตรไปสวาธยายไปตั้งพยายามอัมปาก็จะได้หอมหายไปนะพินจะได้ก็ลองฟังพอเนอพระอาจารย์พระนันอ้ายมาอาราธนาธรรมกรรมพระนันอ้ายแพ้โปงนิปปานังเยนากาลังลัมมังเยนากาสายังปันดิโตตังโนมากังอุติสิตุงธรรมามุตตามังปัจจังอาลาตานังกาโลมาฟังไปก็รับไปนะลงเนอปินธรรมมงคลเนอวันนี้นาสืบชาตาสักหะปะปึกปินวัดปินนันธรรมประจำปีใหม่เฮานะใจบานก้ำสังกาเปิ้นก็เอาไปตีกันนะเนาะฟังธรรมก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอตังสุตังติมปัมมันตังพังกาวาเวหัลลาติกิจากุตังปะปะตังลาลาอาติลาทังลานจากะหาโหสิสาทาโวดุลาสัพปุลิสะทั้งหลายยังมีสัมมายากาลาคาบหนึ่งภาคาวาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเราก็สาธิตอยู่สำลันในที่เหนือโดยกิจกูฏอันมีที่จิมกลายเวียงลานจากาหันนากรตีนั้นในกาลาคาบหนึ่งมหาอนันตเถรเจ้าตนมีอายุก็ได้ตาลงปยาติโลกาอันมากนักนาก็มีแลเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปสู่สำนักมหาอนันตเถรเจ้าแล้วก็ดังอยู่เหนืออาสนะอันมหาอนันตหากาทำไว้ปูไว้ดีแล้วพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่า
ดูลาอันนันตาตรังอันว่าตันพายาธิโกอันว่าพายาติโลกาต่างหลายฝูงนั้นยังบ่หยุดหย่อนบ่ผ่อนลงไม้แขวนแก่ท่านอันจะลือรู้ว่าพายาติอันเป็นทุกขเวทนาลำบากมากนักนั้นก็บ่หย่อนบ่หยุดหย่อนผ่อนไม่แขวนแก่ท่านอันจะลือรู้ว่าพายันเดโลกาแห่งตนนั้นก็ยังปอยุดหย่อนผ่อนไม้แขวนแก่ท่านอันจะลือพระพุทธเจ้ากล่าวสันนี้แล้วแก่มหาอนันตเถรเจ้าเลี้ยวก่อนอัฏฐานในกาลนานมหาอนันตเถรเจ้าตนมีอายุก็ยอมมือไว้สายังพระพุทธเจ้าแล้วก็กล่าวว่าพานเตภกวาข้าแต่พระพุทธเจ้าอาปาทานว่าพายาติโลกาอันเดือดเนื้อร้อนใจเป็นทุกขเวทนาลำบากมากนักก็บ่ถอยไม่แขวนแก่ข้าและยาโสอาปาโทอันว่าพายาติโลกาอันนั่นก็บ่หยุดหย่อนผ่อนลงแก่ข้าพระพุทธเจ้าสักน้อยเลยละว่าละมหาอนันตวัยพระพุทธเจ้าสันนิหันและอิมังสาลากาลิวิจาสุตังพระพุทธเจ้าก็กล่าวแก่มหาอนันตว่าดุลาอนันตตรังอันว่าต้านจุงสันนำจำจือไว้ยังสาลากาลิวิจาสูตรอันนี้เป็นคุณแก่ท่านเตอะในเมื่อท่านและจำไว้มันกุงดังนะก็จักเป็นปัญโยจานะมากนักแลกันว่าท่านสังวาสวัติยายยังสาลากาลิวิจาสูตรอันนี้ไปใจก็จักได้พ้นจากยังปัญญาติและพยาอันสะดุ้งตกใจกลัวปอนางหัวปองสายหย่องเส้นขนลูกตุกเส้นเต้ดังอันต้านก็จักได้มีเตจะลิทธิผ่าแพ้ข้าศึกศัตรูตั้งโมนะก็โดยอนุภาวาสาลากาลิวิจาสูตรอันนี้จะแลจตุนังปาลิสานัง ภิกขุนังอุปาภิกขุเนนังอุปาสกาอุปาสิกานังอาทายาสุขายาหิตายาอนันตสัมมาสัมพุทโธสาลากาลิวิจาสุตังเตสิตังดุลาอนันตาอันว่าสาลากาลิวิจาสุดวงนี้